วงการร็อกในยุค 90 ที่เต็มไปด้วยพวกผมยาวสวมแจ็คเก็ตหนังกีตาร์โซโล่แผ่นเสียงแหลมปรี๊ดหรือไม่ก็พวกกรันท์ที่ใส่เสื้อเชิ้ตลายสก๊อตยืนก้มหน้าก้มตาเล่นดนตรีด้วยความหดหู่แต่จู่ๆก็มีไอ้พวกเด็กแปลกประหลาดกลุ่มหนึ่งกระโดดถีบประตูวงการดนตรีเข้ามาด้วยชุดวอร์มกีฬา Adidasกีตาร์7 สายที่ถูกดอกเสียงต่ำทึบจนสายแทบจะลากพื้นเสียงเบสที่ถูกตกกระชากเหมือนจังหวะฮิปฮอปและนักร้องนำที่เป่าปีสก๊อตสลับกับเสียงสะอื้นเหมือนคนกำลังจะขาดใจตายนี่ไม่ใช่วงล็อกทั่วไปที่มาแต่งเพลงด่ารัฐบาลหรือเล่าเรื่องอกหักรักคุดแต่พวกเขาคือกลุ่มคนที่เอาบาดแผลวัยเด็กการถูกกลั่นแกล้งและความทรงจำอันอำมหิตมาตีแผ่ผ่านเครื่องเสียงที่ดังกระหึ่มที่สุดโลกไม่เคยเห็นวงดนตรีที่ไหนเอาความอ่อนแอและสถานะไอ้ขี้แพ้มาทำเป็นอาวุธที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อนพลังของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในแผ่นซีดีแต่มันคือการสร้างลัทธิมันคือการก่อกำเนิดแนวดนตรีสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่า Nu Metal และกลายเป็นกระบอกเสียงให้กับเด็กวัยรุ่นที่รู้สึกแปลกแยกนับล้านคนทั่วโลกคำถามคือไอเด็กนอกคอกสวมชุดวอร์มพวกนี้ไปเอาความเกี้ยวกราดและความบัดซบระดับทำลายล้างมาจากไหนพลังที่เปลี่ยนเสียงร้องไห้ให้กลายเป็นดนตรีที่ครองโลกได้เบเกอร์ฟิลด์แคลิฟอร์เนียถ้าคุณคิดว่านี่คือเมืองตากอากาศริมหาดที่มีสาวสวมบิกินี่เดินขวักไขว่แล้วก็คุณคิดผิดมหันต์ที่นี่คือเมืองอุตสาหกรรมน้ำมันและเกษตรกรรมที่คลักคลุ้งไปด้วยฝุ่นควันกลิ่นขี้วัวและพวกคาวบอยอนุรักษ์นิยมขวาจัดสภาพสังคมมันโคตรจะดิบเถื่อนและคับแคบถ้าคุณไม่ได้ใส่กางเกงยีนฟังเพลงคันทรีหรือทำตัวเป็นนักกีฬาหุ่นล่ำคุณจะกลายเป็นเหยื่อทันทีและไม่มีใครเป็นเหยื่อที่น่าสมเพชไปกว่าเด็กหนุ่มที่ชื่อโจนาธานเดวิสอีกแล้วโจนาธานไม่ใช่แค่เด็กบ้านแตกธรรมดาแต่เขาคือจุดศูนย์รวมความแปลกแยกของเมืองนี้เขาชอบแต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์และหลงไหลในดนตรีนิวเวฟอย่างดูรานแน่นอนครับสภาพแบบนี้ในดงคาวบอยผลลัพธ์คือการถูกไล่กระทืบถูกถมน้ำลายใส่และโดนตราหน้าว่าเป็นไอตัวประหลาดทุกครั้งที่ก้าวเท้าออกจากบ้านแต่ความบัดซบที่แท้จริงไม่ได้อยู่นอกบ้านครับมันซ่อนตัวอยู่ใต้หลังคาครอบครัวของเขาเองโจนาธานในวัยเด็กต้องเผชิญกับความลับอันดับมืดเพราะถูกล่วงละเมิดทางเพศโดยเพื่อนสนิทของครอบครัวซ้ำร้ายเมื่อเขาพยายามร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่กลับไม่มีใครเชื่อและถูกปล่อยปละละเลยบาดแผลนี้มันกรีดลึกลงไปในจิตวิญญาณเมื่อโลกภายนอกแม่งโหดร้ายโจนาธานจึงต้องหาเซฟโซนและสถานที่ที่เขารู้สึกเงียบสงบที่สุดคือห้องดับจิตใช่ครับคุณฟังไม่ผิดไอ้หนุ่มคนนี้หนีจากคนเป็นไปสมัครเป็นผู้ช่วยชันสูตรศพในสำนักงานนิติเวชของเมืองหน้าที่ของเขาคือการพาเลื่อยและจัดการกับซากศพมนุษย์ที่เละเทะจากการถูกฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและน้ำยาฟอร์มาลีนโจนาธานกลับรู้สึกปลอดภัยกว่าการออกไปเดินสูดอากาศข้างนอกแต่แล้ววันหนึ่งท่ามกลางความตายที่หลายล้อมโชคชะตาก็เล่นพิลึกพิลั่นมีหมอดูนักพยากรณ์คนหนึ่งเดินเข้ามาทักโจนาธานที่กำลังง่วนอยู่กับการคุกขี่ซากศพชายคนนั้นจ้องตาเขาและกระแทกเสียงใส่ด้วยประโยคที่ฟังดูเพ้อเจ้อที่สุดในชีวิตกูเห็นอนาคตของมึงวันข้างหน้ามึงจะไม่ได้ยืนคลุกกับศพพวกนี้แต่มึงจะได้เป็นนักร้องนำของวงดนตรีที่ดังระดับโลกโจนาธานเลิกคิ้วมองหน้าหมอดูด้วยสายตาว่างเปล่าเขาคิดในใจว่าไอ้หมอนี่แม่งต้องเมากาวมาแน่ๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวและไอ้หนุ่มห้องดับจิตที่วันๆคลุกอยู่กับฟอร์มาลีนจู่ๆแม่งกระโดดขึ้นไปจับไมค์แหกปากในคลับใต้ดินได้ยังไงเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับถึงโจนาธานจะมีชีวิตวัยเด็กที่เฮงซวยแต่สิ่งหนึ่งที่ไหลเวียนอยู่ในสายเลือดของเขาคือดนตรีพ่อของเขาเป็นเจ้าของร้านขายเครื่องดนตรีและเป็นนักดนตรีอาชีพโจนาธานเลยเล่นดนตรีเป็นหลายชิ้นทั้งกลองหรือแม้แต่เครื่องเป่าแหวกแนวอย่างปีสก๊อตแต่ในตอนแรกเขาไม่ได้อยากเป็นล็อกสตาร์สายวากเลยสักนิดเขาหลงไหลในดนตรีอิเล็กทรอนิกส์กอธิกและนิวเวฟจนถึงขั้นเคยรับจ็อบเป็นดีเจวัยรุ่นเปิดแผ่นเพลงแดนซ์ตามปาร์ตี้ในเมืองมาก่อนแต่นั่นแหละครับการยืนหมุนแผ่นเสียงตีดๆมันระบายความแค้นที่อัดอั้นอยู่ในอกไม่ได้จุดพลิกผันมันเริ่มขึ้นในช่วงปลายยุค 80 และบอกเลยว่าต้นกำเนิดของการฟอร์มวงของเขาแม่งพิลึกพิลั่นจนคาดไม่ถึงตอนนั้นมีเด็กหนุ่มชื่อไรอันชักกำลังปั้นวงดนตรีอัลเทอร์เนทีฟล็อก
ฟังก์ที่ชื่อว่าเซ็กอาร์ตไรอันไม่ได้ไปเจอโจนาธานในผับหรือเทศกาลดนตรีร็อกที่ไหนหรอกครับแต่พวกเขาเสือกเจอกันที่วิทยาลัยสอนเสริมสวยใช่ครับไรอันกำลังไปเรียนเป็นช่างทำผมอยู่ที่นั่นส่วนโจนาธานก็เป็นไอหนุ่มถังแตกที่ชอบไปตัดผมฟรีกับพวกนักเรียนช่างฝึกหัดลองคิดดูสิครับวงเมทัลที่ดุร้ายที่สุดในโลกดันมีจุดเริ่มต้นมาจากการนั่งห่มผ้าคลุมไหล่ในร้านทำผมนักเรียนระหว่างที่กรรไกรกำลังเล็มผมไรอันที่กำลังหากระบอกเสียงให้วงตัวเองเกิดคุยถูกคอและรับรู้ได้ว่าไอ้หนุ่มห้องดับจิตคนนี้มีของและมีความเกี้ยวกราดซ่อนอยู่จึงเอ่ยปากชวนโจนาธานให้ไปลองจับไมค์ดูทันทีที่โจนาธานก้าวเข้ามาในห้องซ้อมและเปล่งเสียงออกมามันไม่ใช่การร้องเพลงตามทฤษฎีประสานเสียงแต่มันคือการปลดปล่อยปีศาจเขาเอาบาดแผลสภาพจิตใจที่พังทลายและความโกรธแค้นต่อโลกที่รังเกียจเขามาบดขยี้รวมกันและพ่นออกมาผ่านเส้นเสียงโจนาธานกลายเป็นฟอนต์แมนของเซ็กอาร์ตอย่างสมบูรณ์แบบพวกเขาเริ่มตะเวนเล่นตามผับเล็กๆใต้ดินในเมืองโจนาธานระเบิดอารมณ์ดิบเถื่อนใส่คนดูคืนแล้วคืนเล่าโดยหารู้ไม่ว่าเสียงสะอื้นไห้และเสียงคำรามของเขาในคลับซอมซ่อเหล่านั้นกำลังจะไปกระแทกหูและดึงดูดสายตาของใครบางคนที่กำลังตามล่าหาความวิปริตแบบนี้อยู่เช่นกันเบเกอร์ฟิลด์ไม่ได้เป็นนรกขุมส่วนตัวของโจนาธานเดวิสแค่คนเดียวหรอกครับในอีกมุมหนึ่งของเมืองที่เต็มไปด้วยฝุ่นควันและกลิ่นขี้วัวแห่งนี้ยังมีวัยรุ่นอีกกลุ่มที่เกลียดชังวัฒนธรรมคาวบอยเข้าไส้และกำลังดิ้นรนหาทางหนีตายไปจากกะลาใบนี้ให้ได้เลจินัลฟิลดี้อาวิชูมือเบสจอมกลางเจมส์มังกี้แชฟเฟอร์มือกีตาร์สายโยกและริชาร์ดมอริลเพื่อนซีที่รับหน้าที่เป็นนักร้องนำทั้ง3เป็นเพื่อนซีกันมาตั้งแต่สมัยไฮสคูลพวกเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะยืนรดน้ำต้นไม้หรือขุดเจาะน้ำมันพวกเขาอยากเป็นร็อกสตาร์และเป้าหมายเดียวที่จะทำให้ฝันนั้นเป็นจริงได้คือการเก็บกระเป๋าและมุ่งหน้าสู่ลอสแองเจลิสดินแดนแห่งแสงสีและฮอลลีวูดแต่การจะตั้งวงดนตรีให้สมบูรณ์พวกเขายังขาดมือกลองและหวยก็ไปตกอยู่ที่เดวิดซิลเวเลียปัญหาเดียวคือตอนนั้นเดวิดเพิ่งจะเป็นแค่เด็กวัยรุ่นมัธยมปลายลองนึกภาพดูสิครับแก๊งวัยรุ่นที่อยากจะไปทำตัวเถื่อนๆในเมืองหลวงต้องเดินไปเคาะประตูบ้านเพื่อขอให้แม่ของเดวิดเซ็นเอกสารยินยอมอนุญาตให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเดินทางไปตกระกำลำบากกับพวกเขาเมื่อแก๊งเด็กบ้านนอกเดินทางมาถึงฮอลลีวูดพวกเขาฟอร์มวงดนตรีขึ้นมาในชื่อ LAPD ซึ่งตั้งใจจะล้อเลียนตัวย่อของกรมตำรวจลอสแองเจลิสที่ภาพลักษณ์โคตรจะโหดและดิบเถื่อนแต่เชื่อไหมครับว่าไอ้พวกเด็กขี้แพ้กลุ่มนี้กลับเอามาตั้งเป็นชื่อย่อของคำว่า Love and Peace Dude ที่แปลว่าความรักและสันติภาพนะเพื่อนโคตรจะฮิปปี้และดูโลกสวยขัดกับหน้าตาสุดๆแต่ลอสแองเจลิสไม่ใช่ทุ่งหญ้าลาเวนเดอร์เมืองนี้มันคือเครื่องบดเนื้อชั้นดีที่เคี้ยวความฝันของวัยรุ่นแล้วคายทิ้งอย่างไม่ใยดีชีวิตของพวกเขาคือการกัดก้อนเกลือกินเช่าอพาร์ตเมนต์หรูหนูอยู่รวมกันอดมื้อกินมื้อแถมยังต้องไปเดินเตะฝุ่นแข่งกับวงแฮร์เมทัลที่พวกนักดนตรีชายเอาแต่ใส่กางเกงรัดติ้วฉีดสเปรย์ผมฟูฟ่องและแต่งหน้าสวยกว่าผู้หญิงความโหดร้ายของสังคมเมืองหลวงสอนให้พวกเขารู้ว่าความรักและสันติภาพแม่งไม่มีอยู่จริงพวกเขาจึงต้องเปลี่ยนความหมายชื่อวงใหม่ให้ดาร์กและประชดประชันขึ้นเป็น Laughing at People Die ที่แปลว่าหัวเราะล่าขณะที่ผู้คนล้มตายพวกเขากัดฟันสู้จนเข็นอัลบั้มออกมาได้1ชุดแต่แล้วความฝันก็ต้องสะดุดริชาร์ดมอริลนักร้องนำผู้ร่วมก่อตั้งวงมาตั้งแต่วันแรกกลับตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตที่ไม่มีใครในแก๊งคาดคิดเขาเดินหน้าเก็บกระเป๋าแยกทางไม่ใช่เพื่อไปตั้งวงใหม่หรือหนีปัญหาแต่เพื่อไปสมัครเข้ากองทัพทิ้งเส้นทางที่อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จระดับโลกไว้เบื้องหลังอย่างสิ้นเชิงทิ้งให้ LAPD ที่พวกเขาสร้างมากับมือต้องพังทลายลงต่อหน้าต่อตาจากความฝันที่จะเป็นล็อกสตาร์พวกเขากลายสภาพเป็นไอ้พวกขี้แพ้ที่หมดลูกแต่ฟิลดี้กับมังกี้ปฏิเสธที่จะยอมแพ้พวกเขาถอยทัพกลับมาตั้งหลักแล้วตัดสินใจต่อสายตรงไปหาเพื่อนเก่าสมัยเรียนที่เบเกอร์ฟิลด์ชายผู้มีชื่อว่าไบรอันเฮดเวลส์ให้มาเข้าร่วมทัพในฐานะมือกีตาร์คนที่2เมื่อได้ขุนพลครบ4คนพวกเขาเปลี่ยนชื่อวงใหม่เป็นคลีฟดนตรีของพวกเขาก้าวร้าวขึ้นดุดันขึ้นลิฟกีตาร์ต่ำทึบถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบดขยี้ทุกโสตประสาทแต่มันมีปัญหาใหญ่อยู่ข้อเดียวพวกเขา
เขาคือเครื่องจักรสังหารที่เป็นใบ้พวกเขาไม่มีกระบอกเสียงไม่มีใครสักคนในวงที่มีความเกรี้ยวกราดมากพอจะร้องนำพวกเขาตะเวนไปตามผับเล็กๆใต้ดินด้วยความสิ้นหวังเพื่อตามหาคนที่จะมาถ่ายทอดความแค้นที่อัดอั้นอยู่ในใจของพวกเขาจนกระทั่งค่ำคืนหนึ่งโชคชะตาก็พาพวกเขาผลักประตูเข้าไปในบาร์ทึมๆแห่งหนึ่งในเบเกอร์ฟิลด์ที่ซึ่งวงเซ็กอาร์ตกำลังทำการแสดงอยู่ฟิลดี้และมังกี้สั่งเบียร์มาถือไว้ในมือสายตาทอดมองไปบนเวทีแล้วพวกเขาก็ต้องชะงักงันสิ่งที่อยู่บนเวทีไม่ใช่โชว์ดนตรีทั่วไปแต่เป็นไอ้หนุ่มร่างผอมหน้าตาซีดเซียวสวมชุดแปลกประหลาดกำลังบิดเหล้าและร้องไห้สลับกับแผ่เสียงคำรามใส่ไมโครโฟนราวกับคนถูกผีเข้าเสียงของมันเต็มไปด้วยบาดแผลความสยดสยองและความเจ็บปวดที่ถูกบาดลึกถึงกระดูกดำฟิลดี้เบิกตาโพลงขนลุกสู้ไปทั้งตัวเขากระแทกแก้วเบียร์ลงบนโต๊ะดังปั้งแล้วหันไปตะโกนฝ่าเสียงดนตรีที่หนวกหูใส่มังกี้เชี่ยเอ้ยมึงดูไอ้หาลากบนเวทีนั่นดิเสียงร้องแม่งโคตรวิปริตเหมือนคนกำลังโดนเชือดกูไม่สนว่าแม่งเป็นใครมาจากไหนแต่พวกกูต้องเอาตัวมันมาอยู่ในวงให้ได้เว้ยวินาทีนั้นเองที่ชิ้นส่วนที่แหว่งหายไปของแก๊งเด็กนอกคอกได้มาบรรจบกับปีศาจร้ายจากห้องดับจิตอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อได้กระบอกเสียงที่เต็มไปด้วยบาดแผลอย่างโจนาธานเดวิสมาเข้าร่วมทัพขุมพลังของวงก็ถูกจุดระเบิดขึ้นแต่ก่อนที่พวกเขาจะก้าวออกไปประกาศศักดาให้โลกจำพวกเขาจำเป็นต้องมีชื่อและตาสัญลักษณ์เสียก่อนในตอนแรกพวกเขาตั้งชื่อวงกันแบบสิ้นคิดว่าครีปที่แปลว่าไอ้พวกหน้ารังเกียจแต่ใช้ไปได้ไม่นานทุกคนก็รู้สึกว่ามันจืดชืดและซ้ำซากเกินไปจึงเปลี่ยนมาเป็นคำสั้นๆทื่อๆอย่างคอนที่แปลว่าข้าวโพดแต่ว่าความดิบเถื่อนระดับนี้จะให้มาใช้ชื่อพืชผักสวนครัวสะกดแบบถูกหลักไวยากรณ์มันคงไม่ใช่มังกี้จึงโผล่ไอเดียที่แหกข้อที่สุดออกมากลางวงกูว่าสะกดด้วยตัว C แม่งธรรมดาไปว่ะพวกมึงลองเปลี่ยนเป็นตัว K ดูดิและไอตัว R ตรงกลางเนี่ยมึงจับมันเขียนกลับด้านซะให้เหมือนป้ายร้านของเล่น Toy R Us ไงพวกกูก็เคยรับจ้างเป็นพนักงานที่นั่นกันมาก่อนไม่ใช่เหรอวะสัญลักษณ์ของวงเมทัลที่ดาร์กที่สุดในยุคกลับได้แรงบันดาลใจมาจากป้ายร้านขายของเล่นเด็กแต่เพื่อไอความสยองขวัญ นี้สมบูรณ์แบบโจนาธานอาสารับสมัครหน้าที่ออกแบบโลโก้ด้วยตัวเองเขาหยิบสีเทียนขึ้นมา1แท่งสลับไปจับด้วยมือซ้ายซึ่งเป็นมือข้างที่เขาไม่ถนัดแล้วตวัดเขียนคำว่าคอนลงบนกระดาษโดยใช้เวลาไม่ถึง1นาทีผลลัพธ์ที่ได้คือลายมือที่ดูโยเยบิดเบี้ยวราวกับเป็นลายมือของเด็กประถมโรคจิตที่ถูกขังอยู่ในห้องใต้ดินมันกลายเป็นภาพจำระดับโลกที่ทรงพลังและน่าขนลุกไปพร้อมๆกันและถ้าใครเคยคุกคีในวงการดนตรีใต้ดินยุคนั้นคงเคยได้ยินข่าวลือหนาหูว่าจริงๆแล้วความหมายแฝงของชื่อคอนมันมาจากวีรกรรมทางเพศสุดสะอิดสะเอียนที่พวกเขาเคยพบเจอซึ่งโจนาธานมักจะแสยะยิ้มและเลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้กับสื่อมาตลอดเมื่อได้ชื่อวงและโลโก้แล้วสิ่งที่ตามมาคือกระบวนการปรุงแต่งอาวุธทางดนตรีถ้าคุณเบื่อซาวด์กีตาร์เมทัลยุค 80 ที่เน้นการโซโล่สับนิ้วยิกๆมังกี้และเฮดจัดการฉีกตำราพวกนั้นทิ้งลงถังขยะพวกเขาคว้ากีตาร์7สายซึ่งปกติมักใช้ในดนตรีแจ๊สหรือโปรเกรสซีฟมาทำการดรอปสายให้หย่อนยานจนสายแทบจะตีติดเฟรตแต่มันสร้างลิฟกีตาร์ที่ต่ำทึบสั่นสะเทือนโคนตมและดุดันจนแทบจะสู่วิญญาณคนฟังในขณะที่มือกีตาร์กำลังสร้างพายุฟิลดี้มือเบสของวงก็ปฏิเสธที่จะยืนดีดเบสเงียบๆเป็นแค่เครื่องอุดรอยรั่วเขาจับเบสตั้งฉากแล้วใช้เทคนิคตบกระชากสายอย่างรุนแรงเสียงเบสของคอนจึงไม่ได้ทำหน้าที่ให้ตัวโน้ตแต่มันทำหน้าที่กระทบกระทันราวกับเครื่องเคาะจังหวะฮิปฮอปที่พร้อมจะสับกระโหลกคนฟังให้แหลกละเอียดและเพื่อเป็นการปิดท้ายสมาการแห่งความชิบหายนี้โจนาธานเดวิสไม่ได้ใช้แค่การว้าแหกปากแบบนักร้องเดสเมทัลแต่เขาครีเอทวิธีการร้องที่เหมือนคนเสียสติวินาทีหนึ่งเขากำลังกระซิบกระซาบด้วยความหวาดกลัววินาทีต่อมาเขาร้องไห้สะอึกสะอื้นและพริบตาเดียวเขาก็แผ่เสียงคำรามออกมาเหมือนสัตว์ร้ายซ้ำร้ายเขายังแบกเอาปีสกอตเครื่องดนตรีพื้นบ้านที่ดูไม่เข้าพวกที่สุดในโลกเมทัลมาร่วมบรรเลงสร้างบรรยากาศขนหัวลุกได้อย่างหน้าตาเฉยความต่ำทึบของกีตาร์จังหวะกรุ๊ปของเบสและเสียงร้องที่กรีดลึกถึงก้นบึ้งของจิตใจทั้งหมดนี้ถูกหลอมรวมกันจนเกิดเป็นซาวด์มหาปลัยที่ไม่มีใครเคารพกฎเกณฑ์ใดๆบนโลกมันคือวินาทีที่นรกเปิดอ้าและคลอดสายพันธุ์ดนตรีที่ต่อมาโลกจะเรียกขานมันว่านูเมทัลออกมาอาละวาด
ฤดูร้อนปี 1993 แก๊งเด็กนอกคอกยังไม่มีค่ายเพลงไหนหนุนหลังพวกเขาแค่เช่าห้องซ้อมเล็กๆห้องหนึ่งใน Underground Chicken Sound ในเมืองฮันติงตันบีชเพื่อขัดกลาวซาวมหาปลัยที่เพิ่งคิดค้นสำเร็จคืนหนึ่งระหว่างซ้อมพวกเขาเล่นท่อนอินโทรดิบๆของเพลงที่ภายหลังจะกลายเป็นคลาวเสียงกีตาร์ต่ำทึบและจังหวะตบเบสมันแปลกประหลาดจนคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเริ่มหยุดฟังแล้วมามุงกันเป็นกลุ่มอยู่หน้าประตูสตูดิโอไม่มีใครในวงคาดคิดว่าเสียงซ้อมธรรมดาในคืนนั้นจะไปสะกิดหูของชายคนหนึ่งที่กำลังเดินผ่านมาพอดีเขาคือพอล พอนเทียสพนักงานฝ่าย A&R ผู้สรรหาศิลปินจากค่าย Immortal Epic Records ตอนแรกเขาแค่เดินผ่านมาเจอฝูงชนมุงหน้าตึกแปลกๆแต่พอได้ยินเสียงที่ลอยออกมาจากในห้องซ้อมเขาถึงกับต้องหยุดเดินและยืนฟังอยู่ตรงนั้นทั้งเพลงเชี่ยเอ้ยนี่มันเสียงอะไรวะเนี่ยกูไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตนี่มันไม่ใช่แค่เมทัลธรรมดาแต่มันคือแนวเพลงสายพันธุ์ใหม่ที่ยังไม่มีชื่อเรียกด้วยซ้ำพอพอนเทียสเดินตรงเข้าไปหาวงหลังซ้อมเสร็จแล้วยื่นข้อเสนอเซ็นสัญญาให้แทบจะทันทีเขากลายเป็นคนที่ดึงคอนเข้าสู่วงการเพลงอย่างเป็นทางการและนี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของเขาจะกลับมามีบทบาทสำคัญอีกครั้งในอีกไม่กี่เดือนถัดมาเมื่อวงต้องการคนมาถ่ายภาพปกอัลบั้มเปิดตัวเมื่อส่วนผสมของซาวด์ดนตรีสายพันธุ์นรกถูกคิดค้นสำเร็จและมีค่ายเพลงหนุนหลังแล้วขั้นตอนต่อไปคือการจับมันยัดลงแผ่นพลาสติกแต่การจะบันทึกเสียงระดับนี้ให้ได้อารมณ์ดิบที่สุดคุณจะไปเช่าสตูดิโอหรูกลางเมืองลอสแองเจลิสที่มีพวกผู้บริหารค่ายเพลงใส่สูทมายืนจับผิดไม่ได้เด็ดขาดนั่นคือเหตุผลที่รอสโรบินสันโปรดิวเซอร์จอมซาดิสผู้ที่ต่อมาโลกจะจารึกในฐานะ Godfather แห่งนูเมทัลตัดสินใจลากคอสมาชิกวงทั้ง5คนออกจากแสงสีของเมืองหลวงแล้วนำไปขังไว้ที่อินดิโกแลนซ์สตูดิโอที่ตั้งอยู่กลางหุบเขาอันห่างไกลในเมืองมาริบูเป้าหมายของรอสมีเพียงอย่างเดียวคือการรีดเอาความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ก้นบึ้งวิญญาณของพวกเขาออกมาให้หมดเขาตัดขาดวงจากโลกภายนอกปิดประตูขังพวกเขาไว้ในห้องแคบๆแล้วสั่งฉีกตำราอัดเสียงแบบเดิมๆทิ้งทั้งหมดในยุคที่วงร็อกทั่วไปมักจะอัดเครื่องดนตรีทีละชิ้นแล้วค่อยเอามามิกซ์รวมกันหรือใช้การอัดทับเพื่อแก้ไขจุดผิดพลาดรอสกับชี้หน้าด่ากราดแล้วออกคำสั่งสุดเผด็จการพวกมึงฟังให้ดีกูไม่สนความเนี้ยบห่วยแตกอะไรทั้งนั้นกูต้องการเลือดกูต้องการน้ำตาพวกมึงต้องเล่นสดพร้อมกันในห้องนี้ห้ามอัดเบสกับกองทัพเด็ดขาดมึงต้องสาดความเกรี้ยวกราดใส่หน้ากันเดี๋ยวนี้เอาให้วิญญาณพวกมึงหลุดกระเด็นออกมาเลยไอ้พวกเวรบรรยากาศการอัดเสียงมันเต็มไปด้วยความกดดันและป่าเถื่อนดนตรีที่ถูกบันทึกในวันนั้นจึงเต็มไปด้วยจังหวะที่แกว่งไปแกว่งมาแต่มันกลับอัดแน่นไปด้วยชีวิตชีวาและความดิบเถื่อนแบบ 100% มันคือความโกลาหลที่สมบูรณ์แบบเมื่อเพลงเสร็จสมบูรณ์สิ่งที่พวกเขาต้องการคือหน้าปกอัลบั้มที่สามารถสะท้อนความดาร์กของเนื้อหาข้างในได้และนั่นนำไปสู่หนึ่งในภาพหน้าปกที่ชวนขนหัวลุกที่สุดในประวัติศาสตร์วงการดนตรีภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆในชุดนักเรียนนั่งอยู่บนชิงช้าเธอกำลังหันหลังกลับไปมองเงาผู้ชายตัวใหญ่ที่ทอดลงมาบนพื้นทรายโดยที่ในมือของเงานั้นถือวัตถุปลายแหลมบางอย่างเอาไว้หลายคนในยุคนั้นตีความไปไกลว่านี่คือภาพถ่ายของฆาตกรโรคจิตหรือภาพที่สื่อถึงการล่วงละเมิดเด็กอย่างโจ่งแจ้งแต่ความเป็นจริงเบื้องหลังปกนี้แม่งโคตรจะหักมุมสุดๆเด็กผู้หญิงบนปกไม่ใช่เหยื่อที่ไหนแต่เธอคือจัสตินเฟอร์ราร่าหลานสาววัย8 ขวบแท้ๆของพอล พอนเทียสชายคนเดียวกับที่เพิ่งเซ็นสัญญาดึงคอนเข้าวงการเมื่อไม่กี่เดือนก่อนหน้านั่นเองหนูน้อยมารับจ็อบถ่ายรูปขำๆแลกกับค่าตัวแค่$300ส่วนไอ้เงาสยองขวัญที่ถืออาวุธนั่นต้นตอมันมาจากไอเดียมืดมนของมังกี้เฮ้ยลองเอาเงาผู้ชายตัวใหญ่ๆถือเกือกม้าไปยืนจ้องเด็กข้างหลังดิแม่งต้องหลอนจนคนดูเยี่ยวราดแน่ๆว่ะแต่จุดหักมุมที่น่าขนลุกที่สุดกลับไม่ได้ซ่อนอยู่ในภาพมันซ่อนอยู่ในความทรงจำของจัสตินเองต่างหากเพราะเธอเล่าในภายหลังว่าตอนถ่ายทำมีผู้ชายคนหนึ่งคอยยืนบังแสงแดดให้เธอตลอดเวลาอย่างใจดีเธอจำได้แม่นว่าเขาเป็นคนน่ารักมากแต่สิ่งที่จัสตินไม่รู้เลยในวันนั้นคือผู้ชายใจดีคนนั้นคือคนเดียวกับที่กำลังสวมบทบาทเป็นเงาปีศาจถือเกือกม้าที่จ้องมองเธออยู่ในภาพที่คนทั้งโลกมองว่าสยองขวัญที่สุดในประวัติศาสตร์ปกอัลบั้มภาพนั้นถูกนำไปเข้าห้องแลบล้างและปรับแต่งโทนสีให้ดูหม่นหมองสยดสยองจนกลายเป็นปกอัลบั้มเปิดตัวที่ชื่อว่าคอนปี 1994 ในที่สุดแต่การโยนระเบิดก้อนนี้ลงสู่กระแสหลักมันไม่ได้จบลงด้วยความสำเร็จชั่วข้ามคืน
ทันทีที่แผ่นซีดีถูกวางแผงสื่อกระแสหลักอย่าง MTV และสถานีวิทยุทั่วประเทศต่างพากันสายหน้าหนีพวกเขาหวาดกลัวซาวด์ที่หนักหน่วงก้าวร้าวและเนื้อหาที่พูดถึงบาดแผลทางจิตใจอย่างตรงไปตรงมาเพลงของคอนถูกแบนและปฏิเสธการออกอากาศแทบจะ 100% เมื่อประตูสื่อถูกปิดตายไอ้พวกเด็กนอกคอกกลุ่มนี้ก็ไม่ได้มานั่งร้องไห้ฟูมฟายพวกเขายัดตัวเองและเครื่องดนตรีลงในรถตู้บูโรทั่งแล้วออกวิ่งตะเวนทัวร์คอนเสิร์ตไปตามคลับใต้ดินทั่วอเมริกาอย่างยาวนานข้ามปีเล่นมันทุกที่ที่มีคนยอมฟังสร้างมอสพิทให้เดือดพล่านเวทีแล้วเวทีเล่าพวกเขาเลือกที่จะสร้างลัทธิของตัวเองขึ้นมาด้วย2 มือหยาดเหงื่อและการปะทะกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันความสำเร็จอันดิบเถื่อนจากอัลบั้มแรกของคอนไม่ได้แค่สร้างฐานแฟนคลับเดนตายแต่มันได้สร้างระบบนิเวศใหม่ให้กับวงการดนตรีโลกและคนที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้ไปเต็มๆก็คือโปรดิวเซอร์จอมซาดิสอย่างรอสโรบินสันก่อนหน้านี้รอสเป็นแค่โปรดิวเซอร์โนเนมที่ไม่มีใครเหลียวแลแต่ทันทีที่โลกได้สัมผัสซาวมหาปลัยของคอนเขาหยิบเอาความวิปลาสในตลับเทปนั้นเป็นเรซูเม่ระดับพักการเดินเชิดหน้าไปเคาะประตูค่ายเพลงและเสนอตนเองในฐานะพระเจ้าผู้ให้กำเนิดซาวแห่งอนาคตพวกมึงแห่หูฟังความชิบหายในอัลบั้มนี้ซะกูคือคนที่กระชากสันดานดิบของไอ้พวกเด็กนรกเบเกอร์ฟิลด์ออกมาเองและกูจะสร้างกองทัพสัตว์ประหลาดแบบนี้ขึ้นมาขยี้วงการดนตรีพวกมึงเรซูเม่ชิ้นนี้ทรงพลังเสียจนมาไปเตะตาวงดนตรีหน้าใหม่ที่กำลังหิวกระหายลอสใช้มันเป็นบันไดก้าวไปรับงานโปรดิวซ์ให้กับเด็กหนุ่มสวมหมวกแก๊ปสีแดงจอมสบถอย่างลิมบิสกิตและสารต่อความอำมหิตด้วยการไปคุมบังเหียนให้กับคณะหน้ากากปีศาจ9ชีวิตจากไอโอวาอย่างสลิปน็อตเท่ากับว่าวงยักษ์ใหญ่ระดับหัวหอกที่เป็นเสาหลักของวงการนูเมทัลทั้ง3วงล้วนถูกปลูกปั้นและคลอดออกมาจากฝ่ามือเปื้อนเลือดของโปรดิวเซอร์คนเดียวกันคอนจึงไม่ใช่แค่วงดนตรีวงหนึ่งแต่พวกเขาคือจุดกำเนิดที่สร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดกองทัพนูเมทัลขึ้นมาครองโลกอย่างแท้จริงเมื่อก้าวเข้าสู่ปี 1996 คอนตัดสินใจต่อฝาโลงธรรมเนียมปฏิบัติเดิมๆของวงการเมทัลทิ้งอย่างไม่ใยดีในขณะที่วงร็อกยุคนั้นต้องสวมเสื้อหนังสีดำรัดรูปไว้ผมยาวฟูฟ่องหรือทำตัวให้ดูเป็นปีศาจไอ้พวกเด็กนอกข้อกลุ่มนี้กับเลือกที่จะเดินขึ้นเวทีด้วยการสวมชุดวอร์มกีฬา Adidas ตั้งแต่หัวจดเท้ามันคือภาพที่ย้อนแย้งสุดขั้วแก๊งชายชะกันในคอสตูมสไตล์แรปเปอร์ฮิปฮอปแต่กลับยืมสับกีตาร์7 สายและสาดลิปโคตรดุดันใส่คนดูการเหยียบย่ำเส้นแบ่งพรมแดนดนตรีครั้งนี้ทำให้เหล่าวัยรุ่นทั่วอเมริกาสะใจขั้นสุดพวกเขาผลักดันให้อัลบั้มชุดที่2อย่าง Light Eat Peachy พุ่งทะยานขึ้นไปเสียบอันดับ3บนชาร์ตบิลบอร์ด200ได้อย่างน่าตายเฉยทั้งที่แทบไม่มีสื่อกระแสหลักไหนยอมสนับสนุนเลยด้วยซ้ำแต่การแทรกซึมเข้าสู่หน้าจอโทรทัศน์ของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปพวกเขาปล่อยซิงเกิลและมิวสิกวิดีโอที่ชื่อว่า Adidas ออกมาซึ่งย่อมาจาก All Day I Dream About Sex โลกกระแสหลักก็ถึงกับกดปุ่มแพนิคมิวสิกวิดีโอเพลงนี้โคตรจะดาร์กและบ้าบอสุดๆเนื้อเรื่องเปิดฉากด้วยสมาชิกวงทั้งวงตายยกคันจากอุบัติเหตุรถชนคู่กรณีคือรถของแมงดาที่ขับพาโสเภณีมาเต็มคันศพของพวกเขาถูกซิปใส่ถุงศพลากตัวส่งตรงไปยังห้องดับจิตซึ่งเป็นการขยี้อดีตการทำงานของโจนาธานเดวิสเองอย่างเจ็บแสบให้หมอนิติเวชร่างยักษ์สูง7 ฟุตเป็นคนชันสูตรโดยนักแสดงที่รับบทนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือแคเรล สตูเคนนักแสดงที่คนทั้งโลกจำได้ในบทเลิชจากหนัง The Addams Family และไคลแม็กซ์ที่ทำให้คนดูอ้าปากค้างที่สุดคือตอนที่แกะเสื้อผ้าส่งออกมาเพื่อชันสูตรกลับพบว่าโจนาธานเดวิสสวมกางเกงในผู้หญิงอยู่ข้างในความบ้าคลั่งและนัยยะทางเพศที่โจ่งแจ้งขนาดนี้มันเกินกว่าสังคมหัวอนุรักษ์จะรับไหวจริงๆสถานีโทรทัศน์และหน่วยงานเซ็นเซอร์ในหลายประเทศทั่วโลกต่างพากันขึ้นบัญชีดำและสั่งแบนมิวสิกวิดีโอตัวนี้ทันทีพวกเขาตราหน้าว่ามันคือขยะที่ยั่วยุให้เกิดความรุนแรงและบิดเบี้ยวทางศีลธรรมแต่รู้ไหมครับว่าผลลัพธ์ของการสั่งแบนในยุคที่อินเทอร์เน็ตกำลังจะก่อตัวคืออะไรมันยิ่งทำให้เพลงนี้กลายเป็นของต้องห้ามที่วัยรุ่นทุกคนต้องดิ้นรนหามาดูให้ได้การเซ็นเซอร์ไม่ได้ฆ่าคอนแต่มันกลับเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่ลาดลงบนกองไฟแห่งความขบถทำให้ชื่อเสียงของพวกเขาลุกลามไปทั่วโลกราวกับไวรัสที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้อีกต่อไปพอเข้าสู่ปี 1998 กระแสนูเมทัลแม่งระเบิดตู้มกลายเป็นโรคระบาดที่ลุกลามไปทั่ววงการดนตรีวงล็อกหน้าใหม่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดแต่ปัญหาคือไอ้พวกหน้าใหม่นั้นดันแต่งตัวใส่ชุดวอร์มดอกสายกีตาร์ต่ำๆและพยายามทำตัวให้ดาร์กเหมือนคอนกันไปซะหมด
ฟิลดี้มือเบสจอมกลางนั่งมองปรากฏการณ์โคลนนิ่งเหล่านั้นด้วยความหงุดหงิดขั้นสุดเขากระแทกขวดเบียร์ลงบนโต๊ะหันไปหาเพื่อนร่วมวงแล้วประกาศกล้าวถึงชื่ออัลบั้มชุดที่3พวกมึงดูไอ้พวกสวะพวกนี้ดิแม่งลอกตั้งแต่เสื้อผ้ายันซาวตบเบสของกูถ้างั้นอัลบั้มใหม่กูขอตั้งชื่อว่า Follow the Leader เลยก็แล้วกันในเมื่อพวกกูคือจ่าฝูงพวกมึงเป็นลูกกระจอกก็จงเดินตามตูดพวกกูมาอย่างเงียบๆสิวะนั่นแหละครับชื่ออัลบั้มนี้ไม่ได้มาจากเกมการละเล่นไร้เดียงสาของเด็กประถมแต่มันคือนิ้วกลางที่ชูใส่หน้าพวกวงก๊อปปี้ทั้งวงการแต่การจะเป็นจ่าฝูงได้คุณต้องก้าวล้ำนำหน้าคนอื่นเป็น1 ก้าวเสมอในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังต้องต่อสายโทรศัพท์เสียงดังอีทอาร์ตไอ้พวกเด็กนอกข้อกลุ่มนี้กลับทำในสิ่งที่ล้ำอนาคตไปเป็น10 ปีพวกเขาติดตั้งกล้องเว็บแคมไว้ทั่วสตูดิโอแล้วบุกเบิดรายการคอนทีวีถ่ายทอดสดการทำงานในห้องอัดให้คนดูแบบเรียลไทม์แฟนเพลงทั่วโลกได้เห็นตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาสร้างสรรค์ลิฟกีตาร์ระดับเทพไปจนถึงวงปาร์ตี้เมาหัวราน้ำและพังเข้าของเละเทะนี่คือการทำลายกำแพงระหว่างศิลปินกับคนฟังชนิดที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อนและท่ามกลางการบันทึกเสียงอัลบั้มชุดนี้มีอยู่1 แทร็กที่ต้องการความอมหิตเป็นพิเศษนั่นคือเพลงระดับตำนานอย่าง Freak on a Leash เพื่อให้ได้อารมณ์ดิบเถื่อนทะลุประหลอดวงตัดสินใจต่อสายตรงเรียกตัวลอสโรบินสันโปรดิวเซอร์จอมซาดิสเจ้าเก่าให้กลับมาสวมบทโค้ชสอนร้องเพลงเฉพาะกิจให้กับโจนาธานเดวิสทันทีที่ลอสก้าวเข้ามาในห้องอัดเขาไม่ได้เข้ามาสอนจังหวะการหายใจบ้าบออะไรทั้งนั้นภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือลอสสั่งให้โจนาธานคุกเข่าลงไปหมอบ4 ขาลอสพุ่งเข้าไปคล่อมเอามือกดบ่าโจนาธานให้ติดพื้นจิ้มนิ้วโป้งทั้ง2 ข้างกดลึกลงไปที่คอหอยของนักร้องนำแล้วตะคอกใส่หูด้วยน้ำเสียงที่เหี้ยมเกรียมมึงหมอบลงไปฟังนะไอโจนาธานถ้าระหว่างที่มึงแหกปากแล้วกูรู้สึกว่ามึงกักเสียงไว้แม้แต่นิดเดียวกูจะหักคอมึงให้ตายคาห้องนี้แหละคลายความเจ็บปวดของมึงออกมาให้หมดไอเวนผลลัพธ์จากการทรมานครั้งนั้นคือท่อนแรปสแกตรัวลิ้นและเสียงคำรามที่เหมือนสัตว์ป่าถูกเชือดซึ่งกระแทกหูและกลายเป็นท่อนฮุกที่คนทั้งโลกจดจำมาจนถึงทุกวันนี้เมื่อเพลงมันกลายเป็นมาสเตอร์พีซมิวสิกวิดีโอของมันก็ต้องไปให้สุดทางวงตัดสินใจคอลแลบข้ามวงการโดยดึงตัวท็อดแม็กฟาเรนนักวาดการ์ตูนระดับตำนานผู้สร้างคอมิกสายดาร์กอย่างสปอนมากุมบังเหียนการกำกับ MV ในส่วนที่เป็นแอนิเมชันซึ่งจุดเชื่อมโยงนี้เริ่มมาจากการที่คอนเคยไปทำเพลงประกอบให้หนังสปอนมาก่อนนั่นเองเรื่องราวเปิดฉากในโลกการ์ตูนที่แม็กฟาเรนวาดเองเป็นภาพเด็กๆกำลังเล่นเกมกระโดดขาเดียวอย่างไร้เดียงสาอยู่บนหน้าผาภาพเดียวกับที่ใช้เป็นปกอัลบั้ม Follow the Leader จนกระทั่งตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามาขัดจังหวะและปืนของเขาก็ลั่นโดยไม่ตั้งใจกระสุนนัดนั้นเองที่ทะลุกรอบโลกการ์ตูนพุ่งออกมาอาละวาดทำลายข้าวของในโลกความจริงก่อนที่จะพุ่งทะลุเข้าไปในห้องซ้อมที่วงกำลังเล่นสดตัดสลับเป็นเงาวงดนตรีในห้องมืดที่ถูกเจาะด้วยแสงกระสุนพุ่งผ่านรอบตัวจนโจนาธานตะโกนคำว่าโกส่งกระสุนย้อนกลับไปยังจุดเดิมและภาพที่ปิดท้ายทรงพลังที่สุดคือเด็กหญิงในชุดแดงไปค้นเก็บกระสุนนั้นคืนให้ตำรวจราวกับจะบอกว่าของเล่นชิ้นนี้มันเป็นของผู้ใหญ่ไม่ใช่ของเด็กทอดแม็กฟาเรนเองเคยอธิบายแก่นเรื่องนี้ไว้ตรงๆว่าปืนและความรุนแรงคือของเล่นผู้ใหญ่ที่มักจะมาทำลายความไร้เดียงสาของเด็กๆโดยไม่ทันตั้งตัวเป็นทีมที่ย้อนกลับไปสะท้อนบาดแผลวัยเด็กของโจนาธานเองได้อย่างเจ็บแสบโดยไม่ต้องพูดตรงๆเลยสักคำความเจ๋งของ MV ตัวนี้ส่งให้ Freak on a Leash พังงาขึ้นไปคว้ารางวัลแกรมมี่สาขา Best Short Form Music Video ในปี 2000 ได้สำเร็จจากเด็กขี้แพ้ในเมืองที่ไม่มีใครเหลียวแลสู่การเอาชนะสถาบันดนตรีที่ทรงเกียรติที่สุดในโลกคอนไม่ได้แค่ทำลายกรอบของวงการเมทัลแต่วินาทีนี้พวกเขาคือผู้กุมชะตากรรมของอุตสาหกรรมดนตรีทั้งระบบไว้ในกำมือ ในปี 1999 คอนกำลังเตรียมคลอดอัลบั้มชุดที่ 4 ที่ชื่อว่า Issue และแน่นอนครับไอ้พวกเด็กนอกคอกที่เพิ่งจะคว้าแกรมมี่มาหมาดๆไม่มีวันยอมเดินตามรอยเท้าการตลาดแบบเดิมๆที่พวกนายทุนผูกไทยใส่สูตรขีดเส้นไว้ให้เริ่มจากหน้าตาของอัลบั้มปกติแล้ววงระดับโลกขนาดนี้ค่ายเพลงต้องประเคนงบจ้างเอเจนซี่กราฟิกดีไซน์มือทองในนิวยอร์กมาออกแบบหน้าปกให้แต่คอนเลือกที่จะเตะโด่งระบบนั้นทิ้งพวกเขาจับมือกับสถานีโทรทัศน์ MTV และประกาศเปิดแคมเปญท้าทายแฟนเพลงทั่วอเมริกากูไม่สนหรอกว่าพวกกราฟิกราคาแพงจะออกแบบได้หรูหราแค่ไหนกูอยากได้งานศิลปะที่ออกมาจากก้นบึ้งความมืดมิดในสมองของพวกมึงไอ้พวกเด็กขี้แพ้ที่ฟังเพลงของพวกกูระบายมันออกมาให้กูดูซะ
มันคือการหักดิบที่ซื้อใจแฟนคลับแบบสุดขั้วผลงานที่ชนะเลิศคือภาพตุ๊กตาผ้าคีริ้วถูกฉีกกระชากท้องจนไส้ไหลฝีมือของอาเฟรโดคาร์ลอสซึ่งคว้ารางวัลเงินสด 10,000 ดอลลาร์กลับบ้านไปนอนก่อนแต่ความเจ๋งมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับผลงานของคนที่ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศไม่ได้ถูกโยนลงถังขยะวงจับมันมาพิมพ์เป็นปกอัลบั้มเวอร์ชันพิเศษสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตนี่คือการสร้างคอมมูนิตี้ยุคใหม่ที่ทำให้แฟนเพลงรู้สึกว่าพวกเขาคือเจ้าของผลงานร่วมกับวงอย่างแท้จริงแต่ช็อตเด็ดที่ตบหน้าอุตสาหกรรมดนตรีแบบหันขวับคือการเปิดตัวซิงเกิลนำอย่างเพลง Falling Away From Me ตามธรรมเนียมปฏิบัติของวงการเพลงยุคนั้นถ้าคุณมีเพลงร็อกที่จ่อจะฮิตคุณจะต้องส่งแผ่นเดโมไปประเคนให้ดีเจสถานีวิทยุร็อกใหญ่ๆเพื่ออ้อนวอนให้พวกเขาช่วยเปิดเพลงก่อหูคนฟังสถานีวิทยุทั่วประเทศต่างเตรียมตัวเปิดแชมเปญรอรับสิทธิพิเศษนี้แต่พวกเขากลับถูกคอนหักหลังดังเปาะไอ้พวกแก๊งชุดวอร์มกีฬาเลือกลงสนามโปรโมทที่โคตรจะกวนส้นตีนและแหกข้อที่สุดพวกเขาพาตัวเองไปโผล่ในการ์ตูนแอนิเมชันเรท R อย่าง South Park วันที่ 27 ตุลาคม ปี 1999 ในตอนพิเศษรับเทศกาลฮาโลวีนที่ชื่อ Corn Groovy Private Ghost Mystery สมาชิกวงทั้ง 5 คนเข้าไปพากย์เสียงเป็นตัวละครแอนิเมชันของตัวเองสวมบทบาทเป็นแก๊งนักสืบปัญญาอ่อนสไตล์สกูบี้ดูที่ขับรถตู้ตะเวนไปไขปริศนาผีโจรสลัดให้พวกกูไปนั่งสัมภาษณ์ตอบคำถามหล่อๆในรายการวิทยุเหรอฝันไปเถอะไอ้สลัดพวกกูจะไปไขคดีผีหลอกในการ์ตูนนี่แหละสะใจกว่าเยอะเว้ยและท่ามกลางความวายป่วงของการ์ตูนเรื่องนี้ซิงเกิลใหม่ที่โคตรจะดุดันและมืดมนอย่าง Falling Away From Me ก็ถูกเปิดตัวกระแทกหน้าคนดูเป็นครั้งแรกคลื่นวิทยุร็อกยักษ์ใหญ่ทั่วอเมริกาต้องนั่งรอตาปิบๆไปอีก24 ชั่วโมงเต็มๆถึงจะได้รับอนุญาตให้เปิดเพลงนี้ได้ในขณะที่ไอเด็กวัยรุ่นที่นั่งหัวเราะกรากอยู่หน้าเวทีที่บ้านกลับกลายเป็นกลุ่มคนกลุ่มแรกในโลกที่ได้เสพความวิปลาสของซิงเกิลระดับประวัติศาสตร์นี้นี่คือการทำลายกำแพงการตลาดที่เย้ยหยันระบบสถาบันสื่อดั้งเดิมและพิสูจน์ให้เห็นว่าคอนสามารถควบคุมทิศทางลมของวัฒนธรรมป๊อปได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเมื่อคุณปีนขึ้นไปยืนอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารในวงการดนตรีทางเลือกของคุณมีอยู่2ทาง1คือเป็นลูกจ้างที่รับเช็คเงินเดือนก้อนโตต่อไปหรือ2ตั้งตัวเองเป็นเจ้าพ่อแล้วสร้างอาณาจักรของตัวเองขึ้นมาและแน่นอนครับไอ้พวกเด็กนอกคอกแห่งเบเกอร์ฟิลด์ไม่มีวันยอมก้มหัวให้ใครปี 1998 พวกเขาไม่รอให้โปรโมเตอร์หน้าเงินมาจัดตารางทัวร์ให้คอนตัดสินใจทุบกระปุกตั้งค่ายเพลง Elementary Record และให้กำเนิดเทศกาลดนตรีโคตรทะเยอทะยานที่ชื่อว่า The Family Value Tour เป้าหมายของมันไม่ใช่แค่การโกยเงินแต่มันคือการเอาค้อนปอนทุบกำแพงที่ขวางกั้นระหว่างดนตรีร็อกและฮิปฮอปให้แหลกละเอียดแต่เบื้องหลังการจัดทัพครั้งนี้โคตรจะดุเดือดเดิมทีพวกเขาเล็งจะดึงตัวเจ้าพ่ออินดัสเทรียลอย่างล็อบซอมบี้มาร่วมเป็นหัวหอกแต่ทว่าการเจรจากับพังพินาศมีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่าเฮียร็อบเรียกค่าตัวแพงหูฉี่ซ้ำยังรังเกียจที่จะต้องร่วมเวทีกับศิลปินสายแรปเมื่อเจอความอีโก้จัดระดับนี้แก๊งชุดวอร์มก็สวนกลับชนิดไม่ไว้หน้าถ้ามึงรังเกียจที่จะต้องขึ้นเวทีเดียวกับพวกฮิปฮอปหรือห่วงเรื่องเงินนักก็ใส่หัวไปซะเงินของพวกกูไม่ต้อนรับคนใจแคบเว้ยกูหาคนอื่นแทนได้เมื่อเก้าอี้ระดับบิ๊กว่างลงส้มหล่นลูกเบิ่มจึงไปตกอยู่ที่คณะมหาเวทเพลิงจากเยอรมนีอย่างแรมสเตียนการตัดสินใจดึงวงเมทัลบ้าระห่ำที่พูดภาษาเยอรมันล้วนๆมาเสียบแทนกลายเป็นการเปิดตัวแรมสเตียนในอเมริกาที่ยิ่งใหญ่และสั่นสะเทือนที่สุดนี่คือวิสัยทัศน์ทางธุรกิจที่โคตรจะเฉียบขาดความสำเร็จพุ่งทะยานจนฉุดไม่อยู่และมันพาพวกเขาไปสู่ค่ำคืนที่ไม่มีวงร็อกหน้าไหนเคยกล้าฝันถึงโชว์เปิดอัลบั้ม Issue พวกเขาไม่ได้ไปจัดงานในผับร็อกซอมซ่อแต่บุกไปเหยียบอพอลโลเธียเตอร์ในฮาเลมนิวยอร์กโรงละครระดับตำนานที่เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของศิลปินแอฟริกันอเมริกันที่สถิตของดนตรีโซลและ R&B แต่คืนนั้นมันกลับกระหึ่มไปด้วยเสียงกีตาร์7 สายและก็เดื่องคู่คอนกลายเป็นวงร็อกวงแรกและเป็นศิลปินกลุ่มที่มีสมาชิกผิวขาวเป็นหลักกลุ่มที่2นับจากตำนานอย่างบัดดี้ฮอลลี่ในยุค 50 ที่ได้รับเกียรติให้ขึ้นโชว์บนเวทีนี้แถมเมื่อกวาดสายตาลงไปมองที่นั่งแขก VIP คืนนั้น
คุณจะเห็นเฟรดดี้เดิร์ชชอนโคมหรือพีดิดดี้บัสตาไลน์และคิสล็อกนั่งโยกหัวดูลูกบ้าของพวกเขาอยู่มันคือจุดสูงสุดของการข้ามสายพันธุ์ทางวัฒนธรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีอเมริกันแต่เหรียญย่อมมี2ด้านเสมอเมื่อวงดนตรีของคุณมีพลังในการปลุกเร้าฝูงชนให้เดือดพล่านบางครั้งคุณก็ไม่สามารถควบคุมปีศาจที่คุณปลดปล่อยออกมาได้ตัดภาพมาที่เทศกาลดนตรี Woodstock 99ท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุราวกับเตาเผาทะเลมนุษย์กว่า 200,000 คนอัดแน่นกันอยู่บนลานแอสฟัลต์วินาทีที่โจนาธานเดวิสตะโกนคำว่า Are you ready แล้วอินโทรเพลงบรายดังขึ้นฝูงชนทั้งหมดกระโดดเด้งตัวขึ้นพร้อมกันราวกับคลื่นยักษ์สึนามิมันคือภาพประวัติศาสตร์ที่ดุดันและน่าเกรงขามที่สุดของวงการนูเมทัลแต่นั่นคือฉากหน้าอันยิ่งใหญ่ที่กล้องทีวีอยากให้คุณเห็นถ้าเรากระเทาะเปลือกความเท่นั้นออกไปด้านมืดของ Woodstock 99คือฝันร้ายที่ชวนสยดสยองท่ามกลางความโกลาหลอย่างหนักของมอชพิทสัญชาตญาณดิบเถื่อนของมนุษย์ถูกกระชากออกมาจนหมดเปลือกมีรายงานเหตุการณ์ล่วงละเมิดทางเพศและการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นกระจายไปทั่วงานตลอดช่วงสุดสัปดาห์และใช่ครับเรื่องเลวร้ายและน่าหดหู่เหล่านั้นบางส่วนเกิดขึ้นท่ามกลางฝูงชนในขณะที่คอนกำลังสาดความหนักหน่วงอยู่บนเวทีนั่นแหละมันไม่ใช่ความผิดของวงดนตรีวงใดวงหนึ่งแต่มันคือภาพสะท้อนอันดำมืดของอุตสาหกรรมดนตรียุคนั้นระบบการจัดการที่บัดซบผนวกกับวัฒนธรรมความก้าวร้าวที่ถูกเร่งเร้าจนทะลุขีดจำกัดพลังของพวกเขาได้ดึงดูดผู้คนนับแสนให้มารวมตัวกันแต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเมื่อความเกรี้ยวกราดที่ไร้การควบคุมถูกปลดปล่อยออกมาในพื้นที่ที่ผิดพลาดมักนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครหน้าไหนหยุดยั้งได้ภาพเวทีคอนเสิร์ตที่ไฟสปอตไลท์ดับมืดลงเสียงดนตรีต่ำทึบเริ่มคำรามกล้องก่อนที่แสงสีแดงฉานจะสาดส่องไปกลางเวทีเผยให้เห็นเงาของโจนาธานเดวิสยืนตะงานอยู่แต่สิ่งที่แย่งซีนจนคุณดูต้องเบิกตาโพลงไม่ใช่นักร้องนำทว่ามันคือขาตั้งไมโครโฟนประจำตัวของเขาในยุคที่วงดนตรีเริ่มมีเงินถุงเงินถังจากการกวาดรายได้ไปทั่วโลกโจนาธานไม่ได้เอาเงินไปซื้อรถสปอร์ตหรือสร้อยเพชรเส้นโตเขาเลือกที่จะสานฝันความดาร์กของตัวเองด้วยการบินข้ามทวีปไปว่าจ้าง SRกีเกอร์ศิลปินวิชวลอาร์ตระดับตำนานชาวสวิสผู้ให้กำเนิดดีไซน์สัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนโจนาธานวางโจทย์ที่โคตรจะพิลึกพิลั่นและท้าทายลงบนโต๊ะกูไม่อยากได้แท่งเหล็กโง่ๆไว้เสียบไมค์ต่อไปกูอยากได้เครื่องจักรสังหารที่เป็นเอเลี่ยนสาวรูปร่างโคตรเซ็กซี่แต่แม่งดูอันตรายสุดๆผสมผสานเนื้อหนังเข้ากับเครื่องยนต์เอาให้คนดูเห็นแล้วเยี่ยวเหนียวไปเลยผลลัพธ์ที่ได้คือผลงานประติมากรรมระดับมาสเตอร์พีซขาตั้งไมค์รูปทรงหญิงสาวเอเลี่ยนที่มีส่วนว้าวส่วนโค้งผสมผสานศิลปะแบบไบโอเมคานิคอลเข้ากับความอีโรติกอย่างลงตัวมันถูกหล่อขึ้นมาบนโลกใบนี้เพียงแค่ 3-5 ตัวเท่านั้นและหลังจากกีเกอร์เสียชีวิตลงในปี 2014 แม่พิมพ์ต้นฉบับก็ถูกทำลายทิ้งไปตลอดกาลตามคำบอกเล่าของโจนาธานเองขาตั้งไมค์ตัวนี้จะกลายเป็นของล้ำค่าที่ไม่มีวันสร้างซ้ำได้อีกแล้วชนิดที่ว่าต้องมีทีมงานเฉพาะกิจคอยใช้น้ำยาขัดเงาให้มันวาววับทุกครั้งก่อนที่โจนาธานจะก้าวขึ้นเวทีจนแฟนเพลงพากันขนานนามให้มันเป็นสมาชิกคนที่ 6 ของวงไปโดยปริยายแต่ในความย้อนแย้งที่น่าสมเพชของโลกใบนี้ในขณะที่แท่งเหล็กราคาแพงได้รับการเชิดชูและแสงไฟสาดส่องวงดนตรีวงนี้กับมีสมาชิกคนที่ 6 ตัวเป็นๆที่โลกแทบไม่เคยจดจำชายคนนั้นคือแซค แบรดพ่อมดแห่งคีย์บอร์ดและซินธิไซเซอร์ผู้ยืนหลบมุมอยู่ในเงามืดหลังเวทีเขาคือฟันเฟืองมนุษย์ที่คอยควบคุมโปรแกรมมิ่งสร้างสรรค์บรรยากาศซาวด์อิเล็กทรอนิกส์สุดหลอนให้กับโชว์ของวงมาอย่างยาวนานนับ10 ปีโดยเฉพาะในช่วงที่วงเบนเข็มไปผสมผสานดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เต็มตัวในยุคหลังแซคคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่เติมเต็มความสมบูรณ์แบบให้กับเสียงสังเคราะห์ของวงแต่เขาแทบจะไม่เคยปรากฏตัวบนหน้าปกนิตยสารหรือถูกพูดถึงในสื่อกระแสหลักเลยแม้แต่น้อยมันคือสัจธรรมอันโหดร้ายของวงการที่บางครั้งประติมากรรมเอเลี่ยนหน้าเวทีดันมีตัวตนชัดเจนกว่ามนุษย์ที่ยืนกดคีย์บอร์ดอยู่ข้างหลัง และถ้าคุณคิดว่าความอึดอัดจากเรื่องนี้มันหนักหนาแล้วเรามาดูความชิบหายที่เกิดจากข้อบังคับของนายทุนในปี 2002 กันบ้างโจนาธานเดวิสได้รับโปรเจกต์ในฝันเขาถูกทาบทามให้ไปทำเพลงประกอบภาพยนตร์แวมไพร์สุดดาร์ก
เรื่อง Queen of the Damned เนี่ยโจนาธานทุ่มเทสุดตัวเขาแต่งเพลงโปรดิวซ์ดนตรีและใช้เสียงแผ่สยองของตัวเองเป็นเสียงร้องเพลงให้กับตัวละครแวมไพร์ล็อกสตาร์เลสแตทในฉากคอนเสิร์ตของหนังทั้งเรื่องทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบและดุดันไร้ที่ติแต่แล้วผู้บริหารใส่สูทจากค่ายเพลงโซนี่ซึ่งถือสัญญาทาสของโจนาธานอยู่ก็เดินเข้ามาเตะปลั๊กไฟจนพังพินาศมึงฟังนะโจนาธานเสียงในคอหอยของมึงคือทรัพย์สินของค่ายกูภาพยนตร์เรื่องนี้มันจัดจำหน่ายโดย Warner Brothers ซึ่งเป็นค่ายคู่แข่งมึงจะให้เสียงของมึงไปอยู่ในอัลบั้มซาวด์แทร็กของพวกมันไม่ได้เด็ดขาดเว้ยกฎบ้าบอของโลกทุนนิยมทำให้อัลบั้มเพลงประกอบหนังไม่สามารถใช้เสียงของคนแต่งและคนร้องต้นฉบับได้ทางออกที่โคตรจะปวดร้าวและทุลักทุเลที่สุดจึงเกิดขึ้นโจนาธานต้องไปต่อสายตรงหาเพื่อนพ้องร็อกสตาร์ในวงการทั้งเชสเตอร์เบนนิงตันจากลิงคิงพาร์คมาริลินแมนสันและอีกหลายคนให้มาช่วยร้องคัฟเวอร์เพลงที่เขาเป็นคนแต่งเองเพื่อเอาไปใส่ในอัลบั้มซีดีวางขายเสียงร้องของเพื่อนล็อกสตาร์ทำหน้าที่ของมันได้อย่างยอดเยี่ยมก็จริงแต่มันก็ฝากรอยแผลเป็นแห่งความคับแค้นใจไว้โจนาธานต้องทนดูผลงานชิ้นเอกของตัวเองถูกตัดสิทธิ์การออกเสียงแวมไพร์ต้นฉบับของเขาถูกจับยัดใส่เซฟและล็อกกุญแจซ่อนไว้อย่างเงียบเชียบยาวนานถึง5 ปีเต็มกว่าที่โลกจะได้มีโอกาสฟังเวอร์ชั่นออริจินอลที่แท้จริงนี่แหละครับโลกของอุตสาหกรรมดนตรีที่ต่อให้คุณจะสร้างเอเลี่ยนสุดล้ำขึ้นมาประดับเวทีหรือทำเพลงประกอบหนังฟอร์มยักษ์ได้ยิ่งใหญ่แค่ไหนแต่ตราบใดที่คุณยังสวมปลอกคอของนายทุนคุณก็เป็นได้แค่แวมไพร์ที่ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเปล่งเสียงร้องของตัวเองกลางยุค 2000 คือช่วงเวลาที่อุตสาหกรรมดนตรีทั่วโลกกำลังเผชิญหน้ากับวันสิ้นโลกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงและโปรแกรมโหลดเพลงเถื่อนอย่าง Napster หรือ LimeWire กำลังสูบเลือดสูบเนื้อค่ายเพลงยอดขายแผ่นซีดีดิ่งลงเหวราวกับนกปีกหักพวกผู้บริหารใส่สูทต่างพากันนั่งกุมขมับเหงื่อแตกพลักอยู่ในห้องแอร์เย็นเฉียบแต่ในขณะที่วงดนตรีอื่นๆกำลังหวาดผวาและกอดสัญญาฉบับเก่าไว้แน่นแก๊งเด็กนอกคอกแห่งเบเกอร์ฟิลด์กับเลือกที่จะเดินฝ่าดงกระสุนเดินเข้าไปเตะบานประตูห้องประชุมของค่ายเพลงระดับโลกแล้วโยนข้อเสนอที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์การทำธุรกิจทิ้งลงบนโต๊ะปี 2005 คอนตัดสินใจสะบั้นรักกับต้นสังกัดเดิมที่ปลูกปั้นพวกเขามาแล้วเซ็นสัญญากับค่าย Virgin Records ภายใต้ชายคาของ EMI ด้วยมูลค่ามหาศาลถึง$145 ล้านสหรัฐตัวเลขนี้มันมหาศาลจนทำเอาสื่อแทบทุกสำนักต้องขยี้ตาแต่เดี๋ยวก่อนครับเงิน100 กว่าล้านเหรียญนั้นนายทุนเขาไม่ได้ประเคนให้ฟรีๆเพราะสัญญาฉบับนี้มันแลกมาด้วยการเปิดประตูสู่ขุมนรกขุมใหม่ที่เรียกว่าสัญญา360 องศาคุณลองนึกสภาพการต่อรองบนโต๊ะเจรจาที่โคตรจะเขี้ยวลากดินดูสิครับพวกผู้บริหารค่ายเพลงจ้องหน้าวงด้วยแววตาของหมาป่าหิวโซก่อนจะยื่นคำขาดที่เปลี่ยนกระดูกสันหลังของวงการดนตรีไปตลอดกาลพวกมึงแหกตาดูโลกความจริงซะแผ่นซีดีแม่งกำลังจะตายห่าไปแล้วถ้าพวกมึงอยากได้เงิน100 ล้านจากกระเป๋ากูสัญญาแบบเดิมที่แบ่งแค่ยอดขายเพลงมันใช้ไม่ได้อีกต่อไปจากนี้ไปก้าวทุกก้าวที่พวกมึงเดินต้องเป็นเงินของกูค่าตั๋วคอนเสิร์ตค่าสปอนเซอร์ลิขสิทธิ์เพลงแม้แต่เสื้อยืดลายกะโหลกหรือกางเกงในที่สกรีนโลโก้วงมึงพวกกูก็ต้องได้ส่วนแบ่ง 30% จากทุกอย่างเว้ย ใช่ครับ EMI ไม่ได้ขอเป็นแค่ผู้จัดจำหน่ายแผ่นเสียงแต่พวกเขาขอเข้ามาถือหุ้นเป็นเจ้าของชีวิตของวงดนตรีถึง1 ใน 3 ส่วนนี่คือการเดิมพันที่ระห่ำที่สุดคอนกลายเป็นหนูทดลองวงแรกๆของโลกที่กล้ากระโดดลงไปในบ่อจระเข้นี้ผลลัพธ์คืออะไรน่ะเหรอสัญญา360 องศาฉบับนี้ได้กลายเป็นพิมพ์เขียวและมาตรฐานใหม่ที่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนำมาใช้ผูกมัดศิลปินตั้งแต่ป๊อปสตาร์ตัวท็อปยันแรปเปอร์หน้าใหม่มาจนถึงวินาทีนี้แต่ทว่าเมื่อเวลาผ่านไปสัญญาทาสก้อนโตก็ถึงคราวสิ้นสุดผลงานกับ EMI ไม่ได้เปรี้ยงปร้างทะลุเป้าอย่างที่คาดหวังคอนก้าวมายืนอยู่บนทางแยกที่ชี้ชะตาชีวิตอีกครั้งในยุคนั้นศิลปินขบถตัวพ่ออย่างเทรนเลสเนอร์แห่งวง Nine Inch Nails เพิ่งจะชูนิ้วกลางใส่ค่ายเพลงแล้วทดลองใช้วิธีปล่อยเพลงเองผ่านอินเทอร์เน็ตส่งตรงถึงมือแฟนเพลงแบบไม่ง้อสื่อซึ่งมันเวิร์กสุดๆไอเดียของการเป็นศิลปินอิสระแบบ 100% มันหอมหวนจนเกิดจะทำให้โจนาธานเดวิสตัดสินใจกระโดดตามรอยไปเป็นอินดี้แต่วินาทีที่เขากำลังจะจดปลายปากกาปลดแอกตัวเองความจริงอันน่าสมเพชก็พุ่งกระแทกหน้าโจนาธานถอนหายใจยาวๆแล้วสะบัดกับตัวเองในกระจกเชี่ยเอ้ยถ้ากูปล่อยเพลงลงเน็ตเองกูมีอิสระล้นฟ้าแน่ๆแต่ความจริงคือโลกนี้แม่งขับเคลื่อนด้วยเงินถ้าไม่มีงบ PR ไม่มีทีมมาร์เก็ตติ้งคอยปั่นกระแสเพลงของพวกกูก็คงดังอยู่แค่ในกาลาสุดท้ายศิลปินขวางโลกอย่างพวกกูก็ยังคงต้องพึ่งพาเศษเงินและการโปรโมทจากไอ้พวกใส่สูตรอยู่ดีว่ะมัน
คือเรื่องที่ขำไม่ออกในที่สุดวงก็ต้องยอมพับแผนการเป็นอิสระแล้วหันหัวเรือกลับไปเซ็นสัญญากับค่ายเพลงสายหนักอย่างโรดรันเนอร์และคอร์ดแทนนี่แหละครับคือสัจธรรมที่โหดร้ายที่สุดของอุตสาหกรรมดนตรีต่อให้คุณจะเป็นวงร็อกที่ทรงอิทธิพลหรือก้าวล้ำหน้ากว่าใครในโลกธุรกิจแค่ไหนแต่ตราบใดที่คุณยังต้องอาศัยสปอตไลท์เพื่อเอาชีวิตรอดคุณก็ไม่มีวันหนีพ้นเงื้อมมือของนายทุนไปได้อย่างแท้จริงการเป็นล็อกสตาร์ระดับโลกมีเงินไหลเข้าบัญชีไม่หยุดมันคือความฝันของนักดนตรีทุกคนใช่ไหมครับแต่สำหรับไบรอัน เฮดเวลจุดสูงสุดที่ว่าแม่งคือขุมนรกดีๆนี่เองฟางเส้นสุดท้ายของเฮดไม่ใช่การทะเลาะเบาะแว้งในห้องอัดไม่ใช่เรื่องยาเสพติดที่กัดกินร่างกายจนพังทลายแต่จุดแตกหักที่แท้จริงมันเกิดขึ้นในห้องนั่งเล่นที่บ้านของเขาเองวันหนึ่งหลังจากเพิ่งส่างจากฤทธิ์ยาเฮดเดินเข้าไปในบ้านแล้วได้ยินเสียงเจนเนียลูกสาวตัวน้อยที่ยังไร้เดียงสากำลังร้องเพลงของวงพ่อตัวเองเล่นๆปัญหาเดียวคือเพลงที่เด็กน้อยกำลังเจ้ยแจ้วอยู่นั่นคือ Adidas เพลงที่มีเนื้อหา18บวกและหยาบโลนที่สุดเพลงหนึ่งของคอนวินาทีที่เนื้อเพลงนั้นหลุดออกจากปากลูกสาวมันเหมือนค้อนปอนที่ทุบแสกหน้าของเฮดอย่างจังเขามองดูตัวเองในกระจกมองดูอดีตภรรยาที่ชีวิตพังพินาศและสูญเสียการควบคุมเพราะยาเสพติดไปแล้วจิตสำนึกที่หลับไหลถูกกระชากให้ตื่นขึ้นทันทีเชี่ยเอ้ยถ้ากูยังขืนใช้ชีวิตเสเพลแบบนี้ต่อไปลูกกูต้องชิบหายตามกูไปอีกคนแน่กูแม่งล้มเหลวในฐานะพ่ออย่างสิ้นเชิงและนั่นนำมาสู่การตัดสินใจที่ช็อกวงการที่สุดในปี 2005 เฮดเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับวงเขาทิ้งเพื่อนพ้องที่สู้ด้วยกันมาและที่สำคัญที่สุดเขายอมฉีกสัญญาที่ประเมินมูลค่าอนาคตของเขาไว้สูงถึง 23-25 ล้านเหรียญสหรัฐทิ้งไปต่อหน้าต่อตาสำหรับคนนอกนี่คือความโง่เขลาทิ้งเงินระดับมหาเศรษฐีเพื่อไปบวชและพึ่งศาสนาเนี่ยนะแต่สำหรับเฮดนี่ไม่ใช่การสูญเสียแต่มันคือราคาของอิสรภาพที่เขาต้องจ่ายเพื่อซื้อชีวิตตัวเองและลูกสาวกลับคืนมาแต่การแยกทางครั้งนี้ไม่ได้จบลงด้วยการกอดคอร้องไห้ล่ำลาควันหลงแห่งการแตกหักในช่วงปี 2005 ถึง 2009 กลายเป็นสงครามเย็นระหว่างพี่น้องเฮดพบว่าตัวเองถูกตัดขาดทางธุรกิจและเกิดข้อพิพาทรุนแรงเรื่องเงินค่าลิขสิทธิ์ที่คอนค้างจ่ายมิตรภาพที่เคยเหนียวแน่นถูกแทนที่ด้วยเอกสารทางกฎหมายเฮดรู้สึกเหมือนถูกหักหลังเรื่องเงินส่วนเพื่อนในวงก็แค้นที่เขาทิ้งวงไปกลางคันการทิ้งเงิน25 ล้านเหรียญเพื่อมาดูแลลูกฟังดูเหมือนตอนจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งในหนังภาพยนตร์ฮอลลีวูดแต่โลกแห่งความเป็นจริงมันโหดร้ายกว่านั้นการดึงตัวเจนเนียออกมาจากสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษไม่ได้ลบรอยแผลในใจของเด็กคนนี้เจนเนียเติบโตขึ้นมาพร้อมกับภาวะซึมเศร้าขั้นรุนแรงและพฤติกรรมทำร้ายตัวเองบททดสอบที่แท้จริงของเฮดไม่ใช่การต่อสู้กับปีศาจบนเวทีคอนเสิร์ตอีกต่อไปแต่เป็นการจับมือลูกสาวก้าวผ่านขุมนรกของโลกซึมเศร้าไปด้วยกันซึ่งนี่คือปฐมบทของเรื่องราวความรักที่ทั้งรุนแรงและเสียงดังที่สุดที่ต่อมาโลกจะได้สัมผัสในสารคดีเรื่อง Loud Crazy Loveบาดแผลจากการสูญเสียมือกีตาร์แกนหลักยังไม่ทันตกสะเก็ดคอนก็ต้องมาเจอกับรอยร้าวที่ฉีกกระชากวงจนแทบพังทลายอีกครั้งในปี 2006 เดวิด ซิเวเลียมือกลองออริจินอลผู้ร่วมก่อตั้งวงตัดสินใจทิ้งไม้กลองและเดินหันหลังให้กับอดีตที่เขาสร้างมากับมือแต่การแยกทางครั้งนี้แม่งไม่ได้จบลงด้วยความเข้าใจมันคือจุดเริ่มต้นของหนังคนละม้วนที่สาดคนใส่กันอย่างดุเดือดฝั่งโจนาธาน เดวิสให้สัมภาษณ์ฟันธงด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าสาเหตุที่เดวิสต้องกระเด็นออกจากวงไปมันก็เป็นเพราะปัญหายาเสพติดไม่ต่างอะไรกับที่เฮดเคยเจอแต่พอหันไปฟังฝั่งเดวิดความจริงกลับกลายเป็นอีกเรื่องที่โคตรจะน่าหดหู่เดวิดซัดกลับว่าต้นตอของความชิบหายคืออาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังซึ่งหมอเสือกวินิจฉัยพลาดปล่อยให้เขาทนทรมานอยู่เป็นปีๆจนต้องพึ่งยาแก้ปวดขนาดหนักเพื่อประทังชีวิตให้รอดพ้นจากการทัวร์คอนเสิร์ตแต่ละคืนซ้ำร้ายระบบนิเวศภายในวงตอนนั้นมันพังทลายจนถึงขีดสุดสมาชิกไม่แม้แต่จะมองหน้าหรือพูดคุยกันตรงๆทุกคนทุกอย่างต้องสั่งผ่านผู้จัดการวงราวกับเป็นพนักงานออฟฟิศที่เกลียดขี้หน้ากันกูเจ็บหลังจนแทบจะยืนไม่ไหวแต่พวกมึงกลับไม่เคยมาใยดีสภาพวงตอนนี้แม่งก็เหมือนกับบริษัทบัตรซบที่ต้องคุยกันผ่านคนกลางพวกมึงไม่เหลือความเป็นพี่น้องอะไรทั้งนั้นกูพอแล้วเว้ยเมื่อบัลลังก์มือกลองว่างลงวงระดับคอนจะไปคว้าไก่อ่อนที่ไหนมาตีแทนก็คงเสียชื่อพวกเขาจึงต้องดึงตัวพ่อแห่งวงการมาขัดตาทับย้อนไปตอนที่เดวิดเริ่มเจ็บหลังในปี 2000 พวกเขาเคยได้ไมค์ บอร์ดิน
มือกลองระดับพักการจากเฟสโนมอร์มาช่วยหวดกลองแทนและในช่วงวิกฤตปี 2007 พวกเขาก็สร้างภาพประวัติศาสตร์ด้วยการยืมตัวโจอี้จอร์ดิสันเครื่องจักรสังหารจากวงสลิปน็อตมาใส่คอสตูมตีกลองให้มันคือการครอสโอเวอร์ที่ทำเอาสาวกเมทัลคลั่งจนแทบเสียสติแต่คนที่เกิดมาเพื่อรับไม้ต่ออย่างแท้จริงคือชายที่ชื่อเรลูเซียวันออดิชั่นของเรคือตำนานที่ถูกเล่าขานวงโยนโจทย์ให้เขาไปซ้อมเพลงมาแค่5เพลงเพื่อทดสอบฝีมือแต่พอถึงเวลาออดิชั่นจริงเรกับหวนกลองสับแหลกแบบไม่มีพลาดซ้ำยังตะโกนบอกวงว่าเขาแกะเพลงของคอนมาเตรียมพร้อมถึง30เพลงรวดความบ้าพลังและความสมบูรณ์แบบนี้ทำเอาสมาชิกที่เหลือถึงกับอ้าปากค้างเชี่ยเอ้ยกูบอกให้มึงไปซ้อมมาแค่5เพลงแต่มึงล่อแกะมา30เพลงเนี่ยนะไอ้บ้าเอ้ยมึงเอาตำแหน่งนี้ไปเลยละกันเลคว้าเก้าอี้มือกลองตัวจริงไปครองและกลายเป็นกาวใจที่ยึดเหนี่ยววงมาจนถึงปัจจุบันแต่เดี๋ยวก่อนครับเรื่องราวของเดวิดยังไม่จบแค่นั้นเพราะความแค้นที่ฝังลึกได้ลุกลามกลายเป็นมหากาพย์สงครามกฎหมายที่ยืดเยื้อและน่ารำคาญที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงขอเล่าเรื่องนี้เป็นในอนาคตสักนิดปี 2015 เมื่อเดวิดเฮนเฮดได้กลับเข้าวงอย่างหล่อเท่แต่ตัวเขาเองกลับถูกเมินเขาจึงระเบิดความแค้นด้วยการยื่นฟ้องวงเพื่อทวงสิทธิ์และเงินส่วนแบ่งเรื่องทำท่าจะจบลงในปี 2016 เมื่อทั้งสองฝ่ายยอมความกันได้เดวิดรับเงินก้อนโตไปนอนก่อนแลกกับการเซ็นสละสิทธิ์ค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมดในอนาคตแต่คุณคิดว่ามันจบแล้วใช่ไหมเปล่าเลยปี 2018 เดวิดแอบเล่นตุกติกทักไปหา Sound Exchange ซึ่งเป็นบริษัทจัดเก็บค่าลิขสิทธิ์แล้วทำการอายัดเงินรายได้ทั้งหมดของคอนหน้าตาเฉยเจอแบบนี้แก๊งชุดวอร์มก็ไม่ทนอีกต่อไปปี 2019 คอนฟ้องสวนกลับทันทีเรียกร้องค่าเสียหาย 290,000 ดอลลาร์โทษฐานละเมิดข้อตกลงเดวิดก็สวนหมัดกลับด้วยการฟ้องเรียกเงินเพิ่มอีก 750,000 ดอลลาร์มันคือการสาดโคลนทางกฎหมายที่เต็มไปด้วยความโลภและอีโก้กว่าที่สงครามประสาทและตัวเลขนี้จะยุติลงได้จริงๆก็ปาเข้าไปปี 2020 ปิดฉากดราม่าการเงินที่ยืดเยื้อยาวนานนับ10 ปีทิ้งไว้เพียงรอยแผลเป็นที่ตอกย้ำว่าในโลกของธุรกิจดนตรีบางครั้งอดีตเพื่อนรักก็พร้อมจะกลายร่างเป็นปิงดูดเลือดที่น่าขยะแขยงที่สุดได้เสมอบาดแผลจากการเสียกำลังลบแกนหลักอย่างเฮดและเดวิดไปในเวลาไล่เลี่ยกันมันทำให้สภาพของวงไม่ต่างอะไรกับสัตว์ร้ายที่ถูกเด็ดปีกทิ้งไปครึ่งซีกช่วงเวลาเกือบ8 ปีหลังจากนั้นคือยุคแห่งความชุลมุนที่พวกเขาต้องเผชิญกับสภาวะพิการซ้ำซ้อนวงปฏิเสธเสียงแข็งที่จะหาใครมาเสียตำแหน่งของเฮดแบบถาวรแต่เลือกใช้วิธีเกณฑ์กองทัพตัวสำรองมาหมุนเวียนเพื่อประทังลมหายใจให้รอดพ้นไปในแต่ละทัวร์ประเดิมด้วยร็อบแพตเตอร์สันมือกีตาร์ที่ถูกดึงมารับไม้ต่อในช่วงปี 2005 ถึง 2006 แต่คุณนึกถึงสภาพความพิลึกพิลั่นของการเป็นตัวสำรองในวงระดับโลกดูสิครับแทนที่ร็อบจะได้ออกมายืนสับกีตาร์เท่ๆหน้าเวทีให้แสงไฟสาดใส่วงกับออกคำสั่งที่โคตรจะทำร้ายจิตใจกูจ้างมึงมาเล่นดนตรีไม่ได้จ้างมาเป็นร็อกสตาร์มึงไปยืนหลบอยู่หลังตู้แอมซะห้ามให้แฟนเพลงคนไหนเห็นหน้ามึงเด็ดขาดเข้าใจไหมเวนใช่ครับร็อบต้องไปยืนโซโล่กีตาร์อยู่หลังกำแพงตู้แอมราวกับเป็นสัมภเวสีที่ไม่มีตัวตนก่อนที่วงจะผลัดเปลี่ยนเอามือกีตาร์สายโหดคนอื่นๆมาขัดตาทับทั้งคริสเตียนโอเดโวเบอร์จาก Fear Factory ที่มาแจมสั้นๆตามด้วยคลินต์โลเวอรี่จาก Seven Dust และในที่สุดหวยก็ไปตกอยู่ที่เชนกิฟสันยอดฝีมือสายปั่นที่เข้ามารับหน้าที่โอบอุ้มวงยาวตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2010 แต่จุดพีคที่สุดโต่งที่แฟนเพลงเดนตายหลายคนยังแทบไม่เคยรู้มันปะทุขึ้นในช่วงต้นปี 2008 ระหว่างการออกทัวร์ยุโรปเมื่อเสาหลักที่ดูจะมั่นคงที่สุดอย่างมังกี้จู่ๆก็ขอแพ็คกระเป๋าทิ้งทัวร์กลางอากาศด้วยเหตุผลส่วนตัวและวิกฤตครอบครัวลองกว่าสายตาขึ้นไปมองบนเวทีในค่ำคืนนั้นดูสิครับแก๊งเด็กนอกคอกแห่งเบเกอร์ฟิลด์ทั้ง5คนตอนนี้เหลือเพียงโจนาธานเดวิสกับฟิลดี้แค่2คนเท่านั้นที่เป็นสมาชิกดั้งเดิมสภาพตอนนั้นมันแทบจะไม่ใช่คอนอีกต่อไปแล้วและภาระที่หนักอึ้งที่สุดในค่ำคืนนั้นก็ร่วงหล่นลงมากระแทกกลางหลังของเชนกิฟสันเข้าอย่างจังจากมือกีตาร์แบ็กอัพเขาถูกดันขึ้นมาเป็นกีตาร์ลีดเบอร์ 1ของวงภายในชั่วข้ามคืน
ทีมงานโยนลิสต์เพลงใส่หน้าเขาแล้วตะคอกสั่งการมึงไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธมึงมีเวลาแค่คืนเดียวยัดกีตาร์22เพลงนี้เข้ากระโหลกมึงไปซะพรุ่งนี้มึงต้องขึ้นเวทีแบกโชว์ทั้งโชว์แทนมังกี้ให้รอดเชนต้องทางตาแกะเพลงทั้งหมดในคืนเดียวโดยมีร็อบแพตเตอร์สันถูกเรียกตัวกลับมาด่วนเพื่อช่วยเล่นกีตาร์ซับพอร์ตให้การเอาชีวิตรอดในทัวร์ครั้งนั้นคือบทพิสูจน์ความถึกทนของมนุษย์ที่ต้องแบกรับแรงกดดันมหาศาลเชนทำหน้าที่ของเขาได้อย่างไร้ที่ติและพาวงข้ามผ่านหูเพลแห่งความชิบหายไปได้แต่น่าเศร้าที่วีรบุรุษผู้กอบกู้สถานการณ์คนนี้กลับมีตอนจบที่หนักอึ้งหลังจากที่เชนแยกทางกับวงไปหลายปีในปี 2014 โลกก็ได้รับข่าวร้ายว่าเขาเสียชีวิตลงด้วยโรคเลือดฝืดด้วยวัยเพียง 35 ปีทิ้งไว้เพียงตำนานของมือกีตาร์เงาที่เคยอุ้มชูวงเมทัลระดับโลกเอาไว้ในช่วงเวลาที่อ่อนแอที่สุดหากเราถอยออกมายืนมองภาพรวมทั้งหมดของสมรภูมินี้มันเผยให้เห็นสัจธรรมที่กระแทกใจอย่างจังไม่ว่าจะเป็นเฮดเดวิดโจนาธานฟิลดี้หรือแม้กระทั่งคนที่จะดูแข็งแกร่งที่สุดอย่างมังกี้สมาชิกดั้งเดิมทั้ง5คนล้วนเคยแตกสลายร่วงหล่นและทิ้งเวทีไปอย่างน้อยคนละ1ครั้งมันคือเครื่องตอกย้ำว่าเครื่องจักรสังหารที่ผลิตซาวด์ดุดันวงนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์เหล็กไหลแต่มันถูกขับเคลื่อนด้วยมนุษย์ที่เต็มไปด้วยบาดแผลและพร้อมจะแหลกสลายได้ทุกเมื่อซึ่งรอยร้าวทั้งหมดนี้แหละครับที่จะนำเราไปสู่บทสรุปอันทรงพลังในบั้นปลายโชคดีที่วิกฤตครั้งนี้ไม่ได้ลากยาวมังกี้กลับมาสมทบทัพอีกครั้งที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ ปี 2008 หลังจากแยกทางไปเพียงเดือนเศษทันทีที่เขากลับมายืนบนเวทีร็อบแพตเตอร์สันก็เก็บกระเป๋ากลับบ้านทันทีเพราะไม่มีความจำเป็นต้องมีตัวสำรองอีกต่อไปและนับตั้งแต่วันนั้นมังกี้ก็ไม่เคยหายไปจากวงอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ในวงการดนตรีมันมักจะมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเทปลับหรือผลงานมาสเตอร์พีซที่ถูกบันทึกเสียงไว้เสร็จสับแต่ดันมีอันต้องถูกฝังกลบลงดินไม่เคยได้ออกมาลืมตาดูโลกและสำหรับสาวกนูเมทัลไม่มีโปรเจกต์ไหนจะลี้ลับและน่าเสียดายไปกว่าสิ่งที่เรียกกันว่าคอนโคเวอร์ย้อนกลับไปในช่วงปี 2004 ตอนที่วงกำลังคึกจัดพวกเขาซุ่มเงียบขนเครื่องดนตรีเข้าสตูดิโอเพื่อทำอัลบั้มพิเศษที่เป็นการเอาเพลงของศิลปินระดับขึ้นหิ่งอย่าง Black Sabbath ไปจนถึงตำนานฮิปฮอปอย่าง Public Enemy มาคัฟเวอร์ใหม่ในสไตล์กีตาร์7สายสุดหม่นหมองทุกอย่างถูกอัดเสียงไว้หมดแล้วแต่จู่ๆโปรเจกต์นี้ก็ถูกพับเก็บเข้ากลุ่มไปดื้อๆไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมมันถึงโดนสั่งเบรกกระทันหันอัลบั้มชุดนี้กลายเป็นอัลบั้มผีสิงที่มีแค่เศษกระดาษจดรายชื่อเพลงหลุดลอดออกมาให้แฟนๆได้แต่นั่งน้ำลายหกทุกครั้งที่นักข่าวจ่อไมค์ถามถึงผลงานชุดนี้พวกเขาก็มักจะยักไหล่แล้วตอบด้วยใบหน้ากวนอวัยวะเบื้องล่างโอ้ยพวกกูอัดเสร็จไปต้องนานแล้วเว้ยเดี๋ยวกูก็หาเลิกปล่อยออกมาเองแหละรอไปก่อนนะไอ้พวกเวรอาจจะชาติหน้าละมั้งแต่นั่นไม่ใช่ความลับที่ชวนขนลุกที่สุดของอัลบั้มผีสิงชุดนี้ครับหนึ่งในแทร็กที่ถูกบันทึกเสียงไว้ในฮาร์ดดิสก์ที่ถูกล็อกกุญแจตายคือการหยิบเอาเพลง Industrial ล็อกสุดเย็นชาอย่าง Head Like a Hole ของคณะ Nine Inch Nails มาทำใหม่โจนาธานเดวิสก้าวเข้าไปในห้องอัดสวมหูฟังและพยายามจะรีดเลนส์เค้นอารมณ์เพื่อถ่ายทอดเพลงนี้แต่มันกลับกลายเป็นงานที่หินชิบหายสไตล์การร้องที่เต็มไปด้วยความกดดันแบบเทรนเลสเนอร์ต้นฉบับมันดันขัดกับธรรมชาติเสียงวากแบบคนจิตตกของโจนาธานอย่างสิ้นเชิงโจนาธานถอดหูฟังเคลี้ยงทิ้งลงพื้นแล้วสะบัดลั่นห้องคอนโทรลแม่งเอ้ยกูร้องสไตล์นี้ไม่ได้ว่ะอารมณ์เพลงแม่งไม่เข้ากับเส้นเสียงกูเลยสักนิดฝืนร้องไปเพลงนี้แม่งต้องออกมาห่วยแตกแน่ๆเมื่อนักร้องนำตัวจริงยอมยกธงขาวโปรเจกต์เพลงนี้ทำท่าจะถูกโยนลงถังขยะแต่ราวกับโชคชะตาขีดเขียนไว้ในตอนนั้นมีชายคนหนึ่งก้าวเท้าเข้ามาในสตูดิโอชายผู้มีเส้นเสียงที่ทรงพลังที่สุดในยุคผู้สามารถกรีดร้องทะลุเพดานและร้องเพลงช้าได้บาดลึกถึงขั้วหัวใจเขาคือเชสเตอร์เบนนิงตันนักร้องนำแห่งวงลินคินพาร์คเชสเตอร์รับไม้ต่อเขาเดินเข้าไปในบูธบันทึกเสียงคว้าไมค์แล้วปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดที่มีลงไปในเพลง Head Like a Hole ท่อนที่โจนาธานทำไม่ได้ถูกเชสเตอร์ขยี้จนแหลกละเอียดมันคือการโคจรมาเจอกันของสุดยอดฟรอนต์แมนแห่งยุคที่สับเปลี่ยนหน้าที่กันอย่างแนบเนียนนี่คือเกรดคอนเนคชั่นข้ามวงที่แฟนเพลงเดินตายทั้งสองฝั่งแทบไม่เคยละแคะละคายมาก่อนแต่ก็นั่นแหละครับความโคตรเจ๋งทั้งหมดนี้มันยังคงหลับไหลอยู่ในความมืดเสียงร้องวากของเชสเตอร์ในดนตรีของคอนกลายเป็นเพียงตำนานกระซิบในหมู่คนทำงานเป็นสมบัติล้ำค่าที่ถูกฝังไว้ใต้พรมของอุตสาหกรรมดนตรีทิ้งให้แฟนเพลงทั่วโลกได้แต่แหงนหน้ามองฟ้าแล้วภาวนาว่าสักวันหนึ่งกุญแจที่ล้อฮาร์ดดิสก์ตัวนั้นจะถูกไขออกเสียที
พอเข็มนาฬิกาหมุนเข้าสู่ยุค 2010 วงดนตรีก็เปลี่ยนสภาพเป็นเพชฌฆาตที่โคตรจะไร้ความปราณีคำว่านูเมทัลที่เคยเป็นของเท่กลายสภาพเป็นคำต้องห้ามเป็นเหมือนฟอสซิลเฉยๆที่ใครหยิบมาเล่นก็โดนหัวเราะเยาะยอดขายแผ่นดิ่งลงเหววงดนตรีรุ่นเดียวกันหลายวงยอมยกธงขาวและล้มหายตายจากไปเงียบๆแต่แก๊งเบเกอร์ฟิลด์ปฏิเสธจะยอมรับชะตากรรมบัดซบนั้นเมื่อดนตรีล็อกกำลังจะตายโจนาธานเดวิสก็ตัดสินใจหักพวงมาลัยพุ่งชนกำแพงแบบไม่แตะเบรกในปี 2011 พวกเขาทำสิ่งที่โคตรจะแหกคอกและเสี่ยงชิบหายด้วยการไปดึงตัว Skrillex โปรดิวเซอร์เพลง EDM สายดับสเต็ปที่กำลังมาแรงสุดๆในตอนนั้นให้มาเป็นคนปรุงซาวด์ในอัลบั้ม The Path of Totality คุณนึกสภาพแฟนเพลงเมทัลสายอนุรักษ์นิยมดูสิครับพอได้ยินเสียงเบสสังเคราะห์ตืดๆวูบวาบผสมกับกีตาร์7 สายพวกเขาก็แทบจะเอาแผ่นซีดีมาหักทิ้งและปาใส่หน้าวงพร้อมกับด่าทอว่านี่มันคือขยะอิเล็กทรอนิกส์แต่โจนาธานหาได้แค่ไม่เขาตะคอกใส่หน้านักวิจารณ์ผ่านสื่ออย่างไม่ใยดีกูไม่สนหรอกว่าพวกหน้าโง่ที่ไหนจะบอกว่าดนตรีของพวกกูตายห่าไปแล้วถ้าพวกมึงหวังจะให้กูเล่นแต่ซาวกีตาร์แห้งๆซ้ำซากย่ำอยู่กับที่ไปจนแก่ตายกูยอมระเบิดวงทิ้งซะยังดีกว่าเอาดับสเต็ปนี่แหละมากระแทกใส่เบสของฟิลดี้เอาให้พวกมึงดิ้นทุรนทุรายอกแตกตายไปเลยไอ้เวนการทดลองสุดขั้วครั้งนี้แม้จะโดนแฟนเพลงยุคเก่าสับเละแต่มันกลับทำหน้าที่เหมือนเครื่องปั๊มหัวใจไฟฟ้าที่กระชากวิญญาณของวงให้ฟื้นคืนชีพมันเปิดประตูบานใหม่ไปเจาะตลาดวัยรุ่นยุคดิจิทัลและต่อลมหายใจให้คอนรอดพ้นจากยุคเสื่อมถอยมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่นั่นยังไม่ใช่ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงหรอกครับเพราะจุดเปลี่ยนที่สั่นสะเทือนหัวใจแฟนเพลงที่สุดมันดันไปเกิดขึ้นแบบไม่มีใครตั้งตัวในเดือนพฤษภาคมปี 2012 ที่เทศกาลดนตรีคาโรลีนารีเบเลียนวันนั้นเฮดมือกีตาร์ผู้ทิ้งวงไปแสวงหาพระเจ้าไม่ได้มีคิวแสดงที่งานนี้เลยแม้แต่น้อยเขาไปเทศกาลนี้ด้วยเหตุผลส่วนตัวล้วนๆ2 อย่างแรกคือพาลูกสาวไปดูวงที่เธอชื่นชอบอย่างชีเวลส์และอีเวนซีอย่างที่2คือตามเพื่อนวง POD ไปเที่ยวด้วยเพราะช่วงนั้นวงใหม่ของเขาอย่าง Love and Death กำลังเปิดทัวร์ให้ POD อยู่พอดีทุกอย่างจึงเป็นเรื่องบังเอิญที่ไม่มีใครวางแผนไว้ล่วงหน้าแม้แต่น้อยตลอด7 ปีเต็มที่ผ่านมาเขากับอดีตเพื่อนร่วมวงแทบไม่เคยได้มองหน้าหรือพูดคุยกันแบบเปิดอกอีกเลยแต่เมื่อโชคชะตาเหวี่ยงให้มาเจอกันหลังเวทีในวันนั้นกำแพงน้ำแข็งแห่งความบาดหมางที่หนาเตอะก็ค่อยๆละลายลงโจนาธานเดินเข้าไปหาเฮดแล้วเอ่ยปากชวนด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้เตรียมการล่วงหน้าเฮ้ยคืนนี้มึงมาแจมเพลงบลายกับพวกกูหน่อยไหมวะเมื่อความมืดเข้าปกคลุมเวทีเสียงอินโทรตีฉาบที่คุ้นเคยดังขึ้นตามด้วยลิกกีตาร์ที่ดุดันฝูงชนเดือดพล่านเป็นทะเลคลั่งและวินาทีที่แสงไฟสาดไปที่กลางเวทีร่างของเฮดปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกีตาร์คู่กายเขาสับคอร์ดประสานกับมังกี้ราวกับว่าเวลา7 ปีที่หายไปเป็นแค่เรื่องโกหกพอเพลงจบลงสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีไม่ใช่การเดินเก๊กหล่อโบกมือให้คนดูแต่กลุ่มชายชะกันรอยสักเต็มตัวที่เคยฟาดฟันกันแทบตายต่างโผเข้ากอดกันแน่นคากลางเวทีน้ำตาของลูกผู้ชายไหลอาบแก้มมันไม่ใช่แค่การแสดงโชว์แต่มันคือการให้อภัยที่โคตรจะทรงพลังและไร้ซึ่งคำพูดใดๆอ้อมกอดในคืนนั้นเป็นกาวใจที่เชื่อมรอยร้าวทั้งหมดให้สมานติดกันนำไปสู่การประกาศข่าวดีที่สั่นสะเทือนวงการในปี 2013 เฮดตัดสินใจกลับมาร่วมวงอย่างเป็นทางการปิดฉากยุคมืดเกือบ8 ปีที่วงต้องใช้ระบบหมุนเวียนจ้างตัวสำรองมายืนหลบมุมอยู่หลังตู้แอมป์เสียงกีตาร์ประสานคู่หรือดูลิ่งกีตาร์อันเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิมได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วครับเพราะตอนนี้จิ๊กซอว์ของแท้ได้กลับมาทวงบัลลังก์คืนอย่างสมบูรณ์แบบชีวิตมนุษย์เราบางครั้งแม่งก็เหมือนถูกเบื้องบนกลั่นแกล้งให้ดิ่งลงเหวแบบไม่มีเบาะรองรับสำหรับโจนาธานเดวิสช่วงปี 2018 คือปีที่พยายามมัจจุราชกระชากวิญญาณเขาให้แหลกละเอียดเป็นผุยผงสื่อดนตรีทั่วโลกมักจะพาดหัวข่าวแบบมักง่ายว่าอัลบั้ม The Nothing ที่ปล่อยออกมาในปี 2019 คือผลงานที่โจนาธานแต่งขึ้นเพื่อไว้อาลัยกับเดเวนอดีตภรรยาที่จากไปเพราะเสพยาเกินขนาดฟังดูเป็นโศกนาฏกรรมรักร้าวที่น่าเศร้าใช่ไหมครับแต่ความจริงเบื้องหลังมันดำมืดและอำมหิตกว่านั้นเป็น100 เท่าเพราะในช่วงเวลาที่โลกของเขากำลังถล่มทลายโจนาธานไม่ได้สูญเสียแค่ภรรยาแต่เขาเพิ่งสูญเสียคุณแม่แท้ๆของตัวเองไปในเวลาแทบจะทับซ้อนกันความตายแบบดับเบิลช็อคนี้มันหนักหนาเกินกว่าที่สติสัมปชัญญะของมนุษย์คนหนึ่งจะรับไหวและถ้าเราขุดลึกลงไปในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเดเวนมันไม่ใช่ความรักที่สวยงามและ
และตายจากกันแบบในหนังโรแมนติกก่อนหน้าที่เธอจะสิ้นลมหายใจโจนาธานต้องทนแบบรับสภาพครอบครัวที่พังพินาศเขาเพิ่งจะหอบหลักฐานขึ้นศาลเพื่อขอคำสั่งห้ามเข้าใกล้กีดกันไม่ให้เดเวนเข้ามายุ่งเกี่ยวกับลูกๆของเขาเองสภาพของเดเวนตอนนั้นตกเป็นทาสยาเสพติดขั้นรุนแรงจนควบคุมสติไม่ได้โจนาธานที่ภายนอกดูเป็นล็อกสตาร์ผู้ทรงอิทธิพลกลับต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในบ้านที่เหมือนขุมนรกเขายอมรับอย่างปวดร้าวว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาตัวเองคือเหยื่อที่ถูกทำร้ายจิตใจอย่างแสนสาหัสพวกมึงคิดว่ากูอยากทำแบบนี้หรือวะกูคือคนที่ทนดูครอบครัวตัวเองพังทลายกูต้องลุกขึ้นมาใช้กฎหมายฟาดหน้าเพื่อปกป้องลูกๆจากแม่แท้ๆที่แม่งเมายาจนเสียสติกูเจ็บจนไม่รู้จะเอาความรู้สึกบัดซบพวกนี้ไปทิ้งไว้ที่ไหนแล้วเว้ยเมื่อความโศกเศร้าความแค้นความรู้สึกผิดและความสูญเสียมันอัดอั้นจนทะลุขีดจำกัดโจนาธานจึงลากสังขารที่แตกสลายของตัวเองเข้าไปในห้องอัดเสียงไม่ใช่เพื่อทำเพลงฮิตติดชาร์ตแต่เพื่อระบายหนองที่กลัดอยู่ในหัวใจออกมาให้หมดและสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือขณะที่เพื่อนร่วมวงคนอื่นกำลังอัดเสียงดนตรีกันอยู่ที่เนชวิลล์กับโปรดิวเซอร์นิกส์ลาสคูลิเนกโจนาธานกลับเลือกแยกตัวออกไปอัดเสียงร้องเพียงลำพังที่สตูดิโอส่วนตัวของเขาเองในเบเกอร์ฟิลด์มีเพียงทีมบันทึกเสียงไม่กี่คนอยู่ด้วยเท่านั้นไม่มีเพื่อนร่วมวงคนไหนอยู่ในห้องนั้นเลยแม้แต่คนเดียวและวินาทีที่บาดหมางที่สุดในประวัติศาสตร์ของคอนก็ถูกบันทึกไว้ในแทร็กเปิดอัลบั้มที่ชื่อว่า The End Begins นึกสภาพบรรยากาศในห้องอัดที่เย็นเฉียบโจนาธานยืนอยู่หน้าไมโครโฟนเพียงลำพังในขณะที่ดนตรีอันหม่นหมองค่อยๆบรรเลงไปกำแพงความเข้มแข็งที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตก็พังคืนลงมาดื้อๆช่วงท้ายของเพลงแทนที่จะเป็นเสียงร้องวากมันกลับกลายเป็นเสียงสะอื้นไห้อย่างหนักหน่วงเสียงสูดน้ำมูกหอบหายใจและการร้องไห้แบบคนจิตหลุดที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตหลังกระจกห้องคอนโทรลมีเพียงทีมบันทึกเสียงไม่กี่คนที่ยืนนิ่งงันไม่มีใครกล้าเอ่ยปากไม่มีใครกล้าเดินออกไปปลอบและที่สำคัญที่สุดไม่มีใครยอมเอื้อมมือไปกดปุ่มหยุดบันทึกเสียงปล่อยให้แม่งร้องไห้ไปอย่ากดหยุดอัดเด็ดขาดนี่ไม่ใช่การแสดงแต่แม่งคือความตายทั้งเป็นมึงจงบันทึกความพาพินาศของเพื่อนกูเอาไว้ให้หมดเสียงร้องไห้แทบขาดใจในเพลงนั้นคือเสียงสัจธรรมที่โหดร้ายที่สุดวงตัดสินใจคงความดิบเถื่อนของความโศกเศร้านั้นไว้ไม่มีการตัดต่อไม่มีการลบเสียงสะอื้นทิ้งพวกเขาเลือกที่จะเปิดแผลสดให้คนทั้งโลกได้ฟังเพื่อพิสูจน์ว่าต่อให้คุณจะรวยล้นฟ้าหรือมีชื่อเสียงคับโลกแค่ไหนแต่เมื่อถึงเวลาที่ความสูญเสียมาเยือนความเจ็บปวดมันก็พร้อมจะฉีกกระชากวิญญาณของคุณให้ขาดวิ่นได้เท่าเทียมกันทุกคน คุณคิดว่าวงดนตรีเมทัลระดับโลกที่มีอายุทะลุ3 ทศวรรษจะสามารถรักษาสภาพทีมเวิร์คให้เหนียวแน่นเหมือนวันแรกได้ไหมครับคำตอบคือไม่มีทางรอยร้าวในวงคอนมันกลายเป็นเรื่องปกติที่คุ้นชินไปแล้วและคราวนี้สปอตไลท์แห่งความชิบหายก็สาดไปที่มือเบสจอมก่างอย่างฟิลดี้เอาเข้าจริงก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายใหญ่โตฟิลดี้เคยมีประวัติการหายหัวกลางสมรภูมิทัวร์คอนเสิร์ตมาแล้วย้อนไปในปี 2012 ตอนที่ภรรยาของเขาคลอดลูกวงต้องไปคว้าตัวไรอันมาตินีจากมัดเวนมาสับเบสแทนชั่วคราวหรือความล่าห่ำขั้นสุดในปี 2017 เมื่อฟิลดี้บินไปทัวร์อเมริกาใต้ไม่ได้วงก็แก้ปัญหาด้วยวิธีที่โคตรจะพิลึกพิลั่นพวกเขาไม่ได้ไปจ้างมือเซียนที่ไหนแต่ดันไปดึงเอาไททูจิโลเด็กชายวัยแค่12 ขวบลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของโรเบิร์ตทูจิโลมือเบสคนใหม่แห่งเมทัลลิก้ามาสะพายเบสขึ้นเวทีฟาดฟันกับผู้ใหญ่หน้าตาเฉยภาพของเด็กประถมยืนโยกหัวตบเบสท่ามกลางซาวโคตรหม่นมันดูเหนือจริงเสียจนถูกเอาไปทำเป็นสารคดีสั้น Korn and the Prodigy Son แต่นั่นมันแค่การลาหยุดชั่วคราวครับพายุลูกใหญ่ที่แท้จริงมันก่อตัวขึ้นในเดือนมิถุนายนปี 2021 จู่ๆฟิลดี้ก็ล่อนจดหมายประกาศพักงานจากวงแบบช็อกคนดูโดยให้เหตุผลสั้นๆว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับนิสัยแย่ๆที่หวนกลับมาเล่นงานตัวเองอีกครั้งเมื่อเสาหลักของจังหวะกรุ๊ปขาดหายวงจึงต้องรีบคว้าตัวโรเบโต ลาดิเอสมือเบสจาก Suicidal Tendency มาสวมรอยยืนประจำการแทนและใครจะไปคิดล่ะครับว่าการขัดตาทับครั้งนี้แม่งจะลากยาวนานข้ามปีมาจนถึงปัจจุบันเรื่องราวมันน่าจะจบลงด้วยความเข้าใจว่าฟิลดี้กำลังพักฟื้นร่างกายแต่เมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงเดือนเมษายนปี 2026 คดีแม่งเสือกพลิกฟิลดี้เปิดใจให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ที่ชื่อ Shady Character ซึ่งดำเนินรายการโดยริชาร์ด เมอริลเพื่อนร่วมวง LAPD ตัวจริงเสียงจริงที่เคยอยู่เคียงข้างฟิลดี้มาตั้งแต่ก่อนวันที่คอนจะถือกำเนิดเสียด้วยซ้ำเหมือนโชคชะตาจะจงใจให้คนจากจุดเริ่มต้นเป็นคน
มาเปิดปากคำสารภาพช่วงท้ายฟิลดี้กลับคำให้การชนิดที่หักหน้าแถลงการของวงกระจุยกระจายพวกมึงฟังนะที่กูต้องเดินออกมามั่งไม่ใช่แค่เรื่องนิสัยส่วนตัวส้นตีนอะไรนั่นหรอกต้นเหตุมันมาจากวิกฤตโควิดแล้วกูก็เสือกไม่ยอมฉีดวัคซีนด้วยไงเอาตรงๆกูไม่ได้อ้าปากคุยกับไอ้พวกเพื่อนในวงมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วถามว่ากูจะกลับไปไหมเหรอกูบอกเลยว่าวันนี้กูเกษียณจากคอนแล้วเว้ยแต่วันพรุ่งนี้เหรอใครจะไปรู้ละวะคำสารภาพนี้มันสะท้อนให้เห็นทฤษฎีที่โคตรจะน่าทึ่งและเป็นเหมือนคำสาปประจำวงดนตรีวงนี้หากคุณลองย้อนถอยออกมายืนดูภาพรวมตลอด30 ปีที่ผ่านมาคุณจะเห็นแพทเทิร์นดราม่าที่ซ้ำรอยกันอย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นเฮดที่บอกว่าออกเพราะอยากหนีสภาพแวดล้อมแย่ๆหรือเดวิดที่บอกว่าออกเพราะเจ็บหลังจนวงทอดทิ้งและล่าสุดคือฟิลดี้ที่อ้างเรื่องโควิดและการไม่ได้คุยกันทุกครั้งที่สมาชิกแกนหลักเดินออกจากวงเหตุผลที่พวกเขาพูดจะขัดแย้งและฟาดฟันกับแถลงการที่วงประกาศเสมอและอย่าลืมนะครับว่าแม้แต่มังกี้ชายที่ดูจะพักดีกับวงที่สุดก็ยังเคยสติแตกทิ้งทัวร์กลางอากาศมาแล้วนี่คือวงดนตรีที่สมาชิกดั้งเดิมทั้ง5คนล้วนมีบาดแผลจากการแตกหักกับบ้านของตัวเองครบทุกคนแล้วสถานการณ์ของคอนในปัจจุบันล่ะเป็นยังไงเดือนพฤษภาคมปี 2026 มังกี้ออกมาให้สัมภาษณ์สวนกลับคำพูดของฟิลดี้แบบนิ่มๆแต่เจ็บลึกถึงกระดูกกูว่าความจริงคือฟิลดี้แม่งถอนตัวไปจากพวกเราทางความรู้สึกตั้งนานแล้วว่ะใจมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ก่อนจะประกาศพักวงปี 2021 ซะอีกปล่อยให้มันไปอยู่ในที่ที่มันสบายใจเถอะเมื่อฟันเฟืองตัวเก่าขึ้นสนิมและหลุดกระเด็นออกไปเครื่องจักรสังหารแห่งเบเกอร์ฟิลด์ก็ไม่ได้หยุดชะงักโจนาธานมังกี้เฮดและเรย์กำลังเดินหน้าลุยทำอัลบั้มที่ 15 ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกนับตั้งแต่ชุด Requiem ปี 2022 พวกเขากระหายการทำงานหนักจนเขียนเพลงตุนไว้เกือบ 40 เพลงแถมยังประกาศตารางทัวร์ยุโรปแบบเต็มสูบครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีที่จะระเบิดขึ้นในเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2026 และแน่นอนครับว่าชายที่ยืนจังก้าตบเบสสับกระเดือกอยู่บนเวทีก็ยังคงเป็นราดิอัสตัวตายตัวแทนที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของสายเลือดใหม่ไปแล้วท้ายที่สุดปริศนาของฟิลดี้อาจจะยังเป็นบทที่เขียนไม่จบแต่สำหรับคอนดนตรีของพวกเขายังคงดุดันก้าวร้าวและเดินหน้าบทขยี้ทุกอุปสรรคต่อไปท่ามกลางรอยร้าวและความทรงจำอันวิปริตที่หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นวงเมทัลที่ตายยากที่สุดในโลก กว่า3 ทศวรรษที่วงล้อแห่งความชิบหายและเสียงดนตรีขับเคลื่อนมาจนถึงปัจจุบันตัวเลขสถิติของคอนมันอยู่ในระดับโคตรมหาการยอดขายแผ่นทะลุ40 ล้านก๊อปปี้ทั่วโลกกวาดรางวัลแกรมมี่มานอนก่อนและเป็นต้นขั้วระดับปรมาจารย์ที่ให้กำเนิดกองทัพวงดนตรีรุ่นน้องตามมาอีกเป็นพันวงบนหน้าประวัติศาสตร์แต่ถ้าคุณลองเดินไปถามคนทั่วไปตามท้องถนนว่าภาพจำของวงดนตรีวงนี้คืออะไรร้อยทั้งร้อยต้องตอบว่าพวกเขาคือแก๊งชายชะกันสุดเถื่อนในชุดวอร์มกีฬาที่ยืนสับกีตาร์สายหย่อนท่ามกลางเสียงรัวกระเดื่องคู่ดังปืนกลโลกจำภาพล็อกสตาร์ที่ดูอันตรายก้าวร้าวและพร้อมจะพังข้าวของทุกอย่างที่ขวางหน้าแต่นั่นมันก็แค่เปลือกนอกที่ฉาบไว้หลอกตาคนทั้งโลกเพราะถ้าคุณกล้าพอที่จะเอามีดกรีดทะลุผิวหนังอันหยาบกร้านนั้นเข้าไปแก่นแท้ของเครื่องจักรสังหารวงนี้ไม่ได้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความเข้มแข็งแต่มันอัดแน่นไปด้วยความอ่อนแออันแสนสาหัสในยุคที่วงร็อกทั่วไปต้องทำตัวเป็นเพลย์บอยผู้ไร้เทียมทานหรือไม่ก็กบฏที่ด่าทอรัฐบาลโจนาธานเดวิสและผองเพื่อนกับเลือกที่จะเดินสวนทางพวกเขาคือผู้กล้าที่หยิบเอาความเจ็บปวดทางจิตใจบาดแผลโสโครกจากการถูกล่วงละเมิดอาการแพนิคที่เหมือนคนใกล้ตายและปมด้อยของการเป็นไอ้ขี้แพ้มาตีแผ่มึงมองว่าพวกกูเป็นไอ้ตัวประหลาดเป็นสวะของสังคมใช่ไหมได้สิไอ้พวกเวรงั้นกูก็จะเอาความอ่อนแอและเสียงร้องไห้ที่พวกมึงรังเกียจมาใส่เครื่องขยายเสียงแล้วตะโกนอัดหน้าพวกมึงผ่านดนตรีที่แม่งโคตรจะหนักหน่วงที่สุดในโลกนี่แหละคอนเปลี่ยนแผลสดที่เน่าเฟะให้กลายเป็นอาวุธทำลายล้างที่ทรงพลังที่สุดตลอดการเดินทาง30 ปีพวกเขาต้องทนดูบ้านตัวเองพังทลายสมาชิกผัดกันเดินหนีหายทะเลาะกันเองแทบตายฟ้องร้องกันจนหมดเปลือกแล้วก็กลับมาโอบกอดกันใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าราวกับวงจรที่ไม่มีวันจบสิ้นแต่ท่ามกลางพายุความวินาศสันตโลทั้งหมดนั้นสิ่งที่งดงามที่สุดที่วงดนตรีวงนี้ได้จารึกไว้ไม่ใช่แค่การเป็นผู้ให้กำเนิดแนวเพลงนูเมทัลมรดกที่แท้จริงของพวกเขาคือการ
สร้างหลุมหลบภัยที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกเป็นกระบอกเสียงให้กับไอ้พวกเด็กแปลกแยกเด็กที่ถูกสังคมผลักไสและวัยรุ่นที่กำลังนั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ในมุมมืดพวกเขาไม่ได้แค่รอดชีวิตจากขุมนรกมาได้ด้วยตัวเองแต่ดนตรีของคอนได้โอบกอดวิญญาณที่แตกสลายเหล่านั้นแล้วตะโกนบอกเด็กวัยรุ่นทั่วโลกให้รับรู้ว่ามึงไม่ได้กำลังทนทุกข์ทรมานอยู่เพียงลำพังบนโลกเสงเคลงใบนี้หรอกนะ